นัดหมายไว้ช่วงนี้ปลายเดือนพฤศจิกายนที่ประเทศไทยก็3 ทุ่มที่อเมริกาก็สว่างนะบางรัฐก็เพิ่งสว่างบางรัฐก็สว่างแล้วก็ครั้งนี้หรือทุกๆครั้งนะก็พยายามที่จะพูดแบบสั้นๆ1 ชั่วโมงนะแต่ก็เลยไป2-3 ชั่วโมงทุกครั้งวันนี้ก็จะสรุปย่อๆนะแต่ว่าด้วยภาวะสภาพธรรมที่พูดกล่าวไปจะไม่เข้าใจกันก็เลยพูดไปเรื่อยนะก็2-3 ชั่วโมงแต่ว่าโดยปกติก็ตั้งใจว่าจะพูดแค่ชั่วโมงเดียวนะก็ก็ตามสภาพธรรมก็แล้วกันนะครับเนื้อหาเป็นอย่างไรก็ฟังไปดูจบก็จบถ้าไม่จบก็พูดไปเรื่อยนะจนกว่าจะจบนะอันนี้ก็ขอให้ทำใจไปด้วยนะว่าธรรมชาติเป็นอย่างนั้นอ่ะอย่างที่ทุกคนทราบแล้วนะครับว่าอาตมาเองก็พำนักอยู่ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมธรรมโมลีก็เป็นศูนย์อยู่ที่เขาใหญ่นะเขาใหญ่นี่ความสำคัญตอนนี้นะครับก็อย่างที่รับทราบกันนะครับว่ามีการประเมินจากนักธรณีวิทยาหรือจากพระเถระครูบาอาจารย์หลายๆท่านนะครับที่บอกว่าโอกาสที่จะเกิดน้ำท่วมใหญ่นะจากภาวะโลกร้อนนะหรือว่าการเกิดสงครามนะครับที่ทำให้น้ำเกิดคลื่นยักษ์ขึ้นมาเนี่ยก็มีครูบาอาจารย์พระเถระบางท่านนะครับก็พูดไว้ว่าจะมีน้ำท่วมใหญ่แต่ก็จะไม่ถึงเขาใหญ่คือเขาใหญ่เขาบอกว่าเขาใหญ่จะกลายเป็นชายทะเลแสดงว่าภาคกลางทั้งหมดก็มีโอกาสจะท่วมนะครับแต่คิดว่าคงคงอีกนานนะคงอีกนานแหละคือมีโอกาสเป็นไปได้แต่ว่าอีกนานแต่ก็มันก็เป็นสิ่งให้คนเศรษฐีหลายๆท่านนะครับอ่าเกิดกังวลก็เลยมาซื้อที่ที่เขาใหญ่กันใหญ่เลยนะตอนนี้ที่ดินแพงมากๆที่เขาใหญ่แล้วก็สังเกตว่ามีนักท่องเที่ยวมามากขึ้นเพราะว่าบรรยากาศก็เป็นภูเขาแล้วก็อากาศเย็นสบายนะครับซึ่งตรงนี้ก็ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยก็เพื่อให้เห็นความพิเศษนะว่าหากใครผ่านมาที่เขาใหญ่นะครับทุกอย่างราคาจะแพงมากเพราะว่าเป็นที่ท่องเที่ยวนะครับที่พักอะไรก็แพงแต่มีสำนักปฏิบัติธรรมธรรมโมลีนะครับเป็นสถานที่พิเศษนะมีภูเขาล้อมรอบล้อมรอบ ซึ่งถ้าเป็นตัวเขาใหญ่ที่เป็นป่าลึกนะครับก็ห่างจากตัวอำเภอปากช่องนี่ประมาณสัก15 กิโลก็เข้าทางอำเภอปากช่องนะอำเภอปากช่องแล้วก็เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนขึ้นเขาใหญ่ชื่อว่าถนนธนรัตน์นะธนรัตน์ขึ้นเขาใหญ่แต่ที่สำนักเนี่ยเลี้ยวขวาขึ้นเขาใหญ่กิโลที่3 3 กิโล3 กิโลแล้วยูเทิร์นเลี้ยวขวาอีกทีหนึ่งนะครับเข้าซอยเล็กๆที่เป็นสวนไปสัก2 กิโลก็จะมีภูเขาเอ่อล้อมรอบเล็กๆนะครับแต่ก็ใหญ่พอสมควรนะครับตรงกลางนะเป็นที่ของกรมทรัพยากรธรรมชาติและป่าไม้ทางวัดพิชัยญาติหลวงพ่อสมเด็จองค์ที่นั่งอยู่เนี่ยท่านมาขอเช่านะครับเช่าที่บวกกับเป็นรีสอร์ทเก่าที่เขาไม่ได้ทำแล้วก็เช่าที่เพิ่มด้วย180 ไร่ก็สร้างเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมมีกุฏิที่พักเหมือนรีสอร์ทเลยนะครับล้อมภูเขาเลยและได้ปลูกต้นไม้เพิ่มนะครับทางกรมทรัพยากรเนี่ยเขาคิดค่าเช่าถูกๆนะแต่เขาบอกว่าให้ปลูกต้นไม้เพิ่มก็ปลูกต้นไม้
อนนี้ก็เป็นป่าไปแล้ว ก็เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมอ่ะนี่ตรงนี้นะโยมเห็นภาพไหมครับ ตรงนี้นี่ถ้าเรามองเหมือนกับว่าเป็นที่เนื้อเดียวกันนะ แต่ว่าถ้ามาอยู่นะครับภูเขาล้อมรอบนี่จะสูงนะครับ จะสูง ส่วนตรงกลางนี่เป็นที่ลุ่มล้อล้อมรอบเป็นวงกลมเลยโยมนะเป็นวงกลมเลย มีทางขึ้นทางลงเพียงทางเดียวครับทางขึ้นทางลงเพียงทางเดียวภูเขาล้อมรอบครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะอยู่ห่างจากเขาใหญ่นะครับ ที่เป็นป่านะประมาณ15 กิโลแต่บรรยากาศภูเขาล้อมรอบตรงนี้นะครับโยมเชื่อไหมว่าอยู่ห่างจากเมืองปากช่องประมาณสัก4 กิโล4 กิโลคือบรรยากาศเป็นป่าเป็นเขานะแต่มีภูเขาล้อมรอบนะครับทำให้เสียงไม่รบกวนแต่ที่จริงแล้วอยู่ใกล้เมืองเลยอยู่ใกล้จากเมืองปากช่องประมาณ4 กิโลครับอยู่ห่างจากเซเว่นนะครับห่างจากเซเว่นประมาณ2 กิโลนะอยู่ห่างจากเซเว่นประมาณ1.5 กิโลประมาณ1.5 กิโลฉะนั้นเป็นบรรยากาศที่แปลกนะครับแปลกตรงที่ว่าอยู่อยู่สูงนะครับตรงนี้จะสูงมากที่ตรงนี้นี่อุณหภูมินะครับจะเย็นกว่าข้างล่างประมาณ1 กิโลนะครับประมาณ1 กิโลเนี่ยจะเย็นกว่าข้างล่าง2 องศาอันนี้จะแปลกนะคือถ้าลงจากสำนักนะครับลงไปข้างล่างสัก1 กิโลเนี่ยอุณหภูมิจะต่างกัน2 องศาบนภูเขาจะเย็นขึ้นมานิดหน่อยฉะนั้นคือเป็นบรรยากาศที่เป็นวงกลมพอลมเข้าแล้วลมจะไม่ออกฉะนั้นบรรยากาศก็จะหนาวเย็นเป็นพิเศษนะครับอันนี้ก็ถ้าใครสนใจนะก็แวะมาดู ปัจจุบันนี้ก็มีการนำสอนปฏิบัติสติปัฏฐานนะครับวิปัสสนาภาวนาซึ่งอาตมาก็ได้นำสอนอย่างจริงจังประมาณ2 ปีกว่าแล้วนะครับตั้งแต่โควิดนะก่อนโควิดนิดหน่อยนะครับก่อนโควิดนิดหน่อยสาเหตุที่มานำสอนเองนะครับปกติเนี่ยอาตมาเองเป็นพระที่วัดพิชัยญาตินะวัดพิชยญาติการามวรวิหารคลองสานกรุงเทพมหานครแต่รับผิดชอบเป็นอาจารย์สอนหลักสูตรมหาบัณฑิตนะครับปริญญาโทนะครับของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตบาลีศึกษาพุทธโคตนครปฐมโยมคงจะเคยได้ยินบ้างนะครับว่าสถาบันการศึกษาของสงฆ์เนี่ยมีสถาบันแห่งหนึ่งนะครับที่เน้นศึกษาภาษาบาลีแล้วก็พระไตรปิฎกนะครับศึกษาบาลีแล้วก็พระไตรปิฎกมีตำราบาลีพระไตรปิฎกก็คือวิทยาเขตบาลีศึกษาพุทธโคตนครปฐมและ10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นที่ยอมรับกันนะครับว่าเป็นสถาบันการศึกษาที่เปิดหลักสูตรวิปัสสนาภาวนาแบบจริงจังก็คือไม่ใช่แค่ศึกษาตามตำราทั่วๆไปแล้วก็ปฏิบัตินิดหน่อยนะครับปีละ10 วันเหมือนหลักสูตรทั่วๆไปแต่ให้นำมาเป็นหลักสูตรระดับปริญญาโทเลยนำวิปัสสนาอยู่มาศึกษาปริญญาโทตอนแรกๆก็เป็นที่สงสัยกันนะว่าวิปัสสนาเป็นเรื่องที่ต้องอยู่กับครูบาอาจารย์ตามถ้ำตามป่าตามเขาจะมาเปิดหลักสูตรการศึกษาได้อย่างไรที่จริงเรื่องนี้นะครับก็นำมาจากหลักสูตรเดิมของมหาวิทยาลัยสงฆ์นะคือมหาวิทยาลัยสงฆ์นี่ได้มีกฎข้อบังคับว่าพระนิสิตหรือว่าผู้ที่ศึกษาปริญญาตรีปีละ10 วันต้องเข้ากรรมฐานและในหลักสูตรที่ศึกษาน่ะก็มีการเรียนธรรมะภาคปฏิบัติเรื่องสติปัฏฐาน4นะเรื่องสมถะนิดหน่อยแต่ว่าเน้นเรื่องสติปัฏฐาน4
แต่ว่าเวลาปฏิบัติจริงนะครับ ก็ให้ใช้อารมณ์สติปัฏฐานแบบพองยุบนะครับ ซึ่งเป็นคำสอนของท่านมหาศรีเทโดเป็นพระมหาเถระชาวพม่าเป็นเครื่องมือในการปฏิบัติ และก็ใช้หลักการของการเจริญกายนะกายานุปัสสนาดูพองยุบก็เป็นกายนะขณะยกย่างเหยียบก็เป็นการดูกายขณะปฏิบัติไปก็จิตเคล้าคลึงกับตัวลมที่กำหนดรู้นะครับ ก็เกิดปีติสุขก็เป็นสุขเวทนา หรือแม้แต่อาการที่นั่งไปแล้วนะครับ มีความรู้สึกเจ็บปวดเมื่อยตึงชาจิตเสวยอารมณ์นั้นที่เป็นทุกข์ก็เป็นเวทนานุปัสสนา หรือระหว่างปฏิบัติอยู่ดูพองดูยุบดูยกย่างเหยียบ อารมณ์จิตนะครับแรกๆก็เป็นอกุศลนะก็เกิดขัดเคืองบ้างกามราคะบ้างคิดฟุ้งซ่านบ้าง ซึ่งคนทั่วๆไปนะครับ แนวปฏิบัติทั่วๆไปนี่เขาจะมองว่าเป็นตัวกิเลสเป็นภาวะจิตที่ไม่มีสมาธิ แต่ถ้าเราอ่านในมหาสติปัฏฐานสูตรจริงๆนะมันคือสภาพจิตปัจจุบันตามความเป็นจริง ซึ่งพระพุทธเจ้าก็ระบุไว้นะครับว่า จิตมีราคะก็ให้รู้ชัดว่าจิตมีราคะนะครับจิตปราศจากราคะก็ให้รู้ชัดว่าจิตปราศจากราคะนะครับจิตขัดเคืองนะครับมีโทสะก็รู้ว่าจิตมีโทสะหรือจิตหดหู่ฟุ้งซ่านนะหดหู่ฟุ้งซ่านก็ให้รู้ว่าจิตมีหดหู่ฟุ้งซ่านซึ่งเป็นอารมณ์จิตปัจจุบันเป็นการเจริญจิตตานุปัสสนา ซึ่งถ้าเป็นแนวปฏิบัติทั่วๆไปนะครับ มองว่าเป็นจิตบาปจิตกิเลสนะครับ เราต้องใช้สมถะมาข่มต้องใช้การแก้ แสดงว่ายังไม่ได้อ่านมหาสติปัฏฐานสูตรจริงนะถ้าอ่านจริงๆมันคือสภาพจิตปัจจุบันตามความเป็นจริง ก็เอาไว้พิจารณาด้วยสติได้ อันนี้แหละก็เป็นแนวทางที่ท่านมหาศรีนะครับ ท่านได้ไปใช้หลักการในพระไตรปิฎกนะครับมาพูดมากล่าว แม้แต่อาการนิวรณ์ธรรมนะนิวรณ์ธรรมง่วงเหงาเศร้าซึมนะครับ หรือว่ามีอาการพยาบาทหรือหลงในอารมณ์สุข ซึ่งสิ่งเหล่านี้นี่เป็นนิวรณ์ทุกคนรับรู้ดีนะครับ ว่านิวรณ์เนี่ยมันเป็นสิ่งกลางกั้นคุณงามความดี ปิดกั้นสภาวะสมาธินะครับแต่สภาพของนิวรณ์มันเป็นธรรมารมณ์ที่เกิดกับจิตจริงๆขณะง่วงมันง่วงจริงนะขณะเคืองก็เคืองจริงขณะเบื่อก็ทำให้จิตเบื่อไปกับตัวลมนั้นจริงมันคือสภาพธรรมจริงผู้เจ้าตรัสระบุว่าเป็นสภาพธรรมเอาไว้เจริญสติในการพิจารณาธรรมหมวดธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานซึ่งคนทั่วๆไปถ้าไม่ได้อ่านพระไตรปิฎกจริงนะครับฟังแค่ครูบาอาจารย์เนี่ยก็มองกันแบบเดิมๆนะครับว่านิวรณ์เป็นของเสียเป็นของไม่ดี แต่ว่าถ้าอ่านพระไตรปิฎกจริงนะครับพระพุทธเจ้าท่านพูดไปตามความเป็นจริงนิวรณ์เป็นของเสียของไม่ดีก็จริงนะแต่มันเป็นของจริงที่เกิดกับจิตมันเป็นสภาพธรรมอาการนิวรณ์ตรงนี้นะครับถ้าเกิดจะพูดนะมันก็เหมือนกับสิ่งปฏิกูลนะครับซึ่งคนทั่วไปมองว่าเป็นของเสียเป็นเชื้อโรคแต่ถ้าไปเจอนักวิทยาศาสตร์เก่งๆเนี่ยเขาก็สามารถนำอุจจาระปัสสาวะหรือน้ำเน่าน้ำเสียน้ำหมักมาทำให้เกิดแก๊สนะหรือว่านำมากรองมาผสมผสานกับสารเคมีบางอย่างนะครับอย่างที่อาตมาเองเคยดูงานวิจัยนะส่วนผสมของปัสสาวะเนี่ยมันอยู่ในส่วนผสมของลิปสติกได้นะหรือว่าในครีมบำรุงผิวนะได้นะมันอยู่ที่ความรู้นะครับความรู้ของพระสัพพัญญูนะท่านรู้ทางความเป็นจริงว่านิวรณ์อ่ะมันเป็นสภาพธรรม มันมันเบื่อจริงมันง่วงจริงเวลาขัดเคืองจริงหรือเกิดอารมณ์กามราคะมันก็ทำให้จิตหลงยึดจริงก็ดูในสภาพธรรมนั้นก็เป็นธรรมานุปัสสนานะครับด้วยหลักการนี้นี่แหละครับที่ใช้ปฏิบัติกันนะของพระนิสิตระดับปริญญาตรีหลวงพ่อสมเด็จพระพุทธชินวงศ์นะครับท่านเองก็เห็นว่าเป็นหลักสูตรที่ปฏิบัติได้ง่ายนะปฏิบัติได้ง่าย คือไม่ต้องเข้าฌานสมาธิแบบละเอียดแบบขั้นสูงแบบดับนิวรณ์แค่ให้มีศรัทธาตั้งมั่นในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับสมบูรณ์ด้วยศีลตามที่รักษาอยู่นะครับพระก็ลงอาบัติถ้าละเมิดหนักไปหน่อยก็อยู่ปริวาสอย่างนี้นะครับส่วนญาติโยมก็แค่สมาทานศีล 5ศีล 8
ก็สามารถลงมือปฏิบัติวิปัสสนาได้เลย โดยที่ไม่ต้องอยู่ถ้ำอยู่ป่าอยู่เขาบำเพ็ญฌานสมาธิให้มันมีกำลังสูงเหมือนแนวปฏิบัติทั่วๆไป แต่เป็นแนวปฏิบัติที่ใช้กำลังของศรัทธาและความเพียรนะครับศรัทธาคืออะไรคือเพราะภาวะของศีลที่สมบูรณ์พร้อมนะครับถ้าเป็นโยมนี่ง่ายหน่อยนะถ้าว่าโดยภาวะศีลสำหรับปฏิบัติธรรมเพื่อบรรลุมรรคผลเนี่ยโยมกับพระเนี่ยจะต่างกันนะครับความต่างตรงนี้แหละอาตมาก็เลยพูดบ่อยๆนะครับว่ามีญาติโยมนะมีญาติโยมที่สนใจต้องการจะบรรลุธรรมไวๆนะครับญาติโยมก็เลยมาถามว่าจะบวชที่ไหนดีจะบวชที่ไหนจะปฏิบัติที่วัดไหนที่รู้สึกว่าจะได้ปฏิบัติธรรมแบบตรงๆจะได้บรรลุธรรมไวๆนะอาตมาจึงบอกว่าโยมถ้าโยมตั้งใจจะบวชจะบรรลุธรรมจริงนะครับอย่าเพิ่งบวชบรรลุก่อนแล้วจึงค่อยบวชง่ายกว่าโยมฟังแล้วงงไหมถ้าโยมต้องการบรรลุธรรมนะครับบรรลุโสดาบันเป็นต้นไปนะถ้าโยมต้องการบรรลุจริงๆนะครับไม่มีอ่าไม่ไม่มุ่งอย่างอื่นนะอย่าเพิ่งบวชปฏิบัติธรรมก่อนแล้วมันจะบรรลุง่ายแล้วจึงค่อยบวชนะครับอย่างน้อยๆก็โสดาบันครับปฏิบัติธรรมบรรลุโสดาบันก่อนนะครับแล้วค่อยบวชอีกทีหนึ่งอย่างนั้นจะบรรลุธรรมง่ายเพราะพระนี่เป็นภาวะที่หนักพระเนี่ยเปรียบเหมือนรถ10 ล้อส่วนญาติโยมก็รถมอเตอร์ไซค์รถจักรยานหรือว่าก็รถเก๋งเนี่ยมันต่างกันยังไงพระรถ10 ล้อนะครับแม้ว่าจะสร้างคุณประโยชน์ได้เยอะนะครับบรรทุกหินบรรทุกสิ่งต่างๆได้มากแต่ปัญหาคือกว่าจะเก็บตังค์ซื้อรถ10 ล้อได้กับซื้อมอเตอร์ไซค์ได้อย่างไหนเก็บตังค์ง่ายกว่าครับโยมจะซื้อรถยนต์รถเก๋งนะครับเอามือ 2หรือปัจจุบันนี้รถราคาก็ถูกจากเมืองจีนก็ไม่ถึงล้านแล้วนะกับซื้อรถ10 ล้อเลยอย่างไหนง่ายกว่าครับนี่แหละครับมันต่างเลยนะแล้วก็พระกับโยมถ้าว่าโดยรักษาศีลที่เป็นบาดฐานของการบรรลุธรรมเนี่ยสำหรับโยมนะครับแม้จะเป็นคนที่ไม่นับถือพุทธเลยนะไม่เคยรักษาศีลเลยแค่โยมกลับใจมาน้อมเชื่อพระพุทธพระธรรมพระประสงค์แล้วน้อมจิตตั้งใจที่จะรักษาศีล 5ศีล 8ณวินาทีนี้ขณะนี้1 ชั่วโมงนี้โยมก็สามารถบรรลุได้ตอนนี้เลยถ้าเป็นโยมนะแต่พระไม่ใช่นะครับพระไม่ใช่พระเนี่ยต้องอาศัยศีลที่บริสุทธิ์นะครับอย่างต่อเนื่องตั้งแต่วันที่บวชนะพระในต่างเลยนะคือถ้าโยมนะครับไม่ว่าโยมจะมาแบบไหนขอแค่ว่านะครับไม่เคยทำอนันตริยกรรมนะไม่ฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพระหันนะครับแล้วโยมมากลับจิตกลับใจเชื่อในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ด้วยความศรัทธาแล้วน้อมจิตตั้งใจที่จะไม่ละเมิดศีล 5นะครับจากการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์นะครับพฤติผิดในการเสพสิ่งมึนเมาถ้าถือศีล 8ก็ระงับการเสพสุขด้วยการกินการนั่งการนอนการเสพตัวอารมณ์บันเทิงนะแค่โยมตั้งใจละภายใน1 นาทีนี้1 ชั่วโมงนี้โยมก็สามารถขึ้นกรรมฐานปฏิบัติวิปัสสนาได้อย่างสมบูรณ์ได้เลยครับถ้าเป็นโยมนะแต่เป็นพระนี่โอ้มันมีอาบัติหลายหลายอย่างทีนี้ถ้าเกิดเป็นพระนะครับถ้าพูดเรื่องนี้แล้วเนี่ยมีประเด็นหน่อยหนึ่งนะย้อนถึงเรื่องเดิมนะครับเรื่องเดิมที่ว่าที่อาตมาบอกว่าหากโยมตั้งใจจะบรรลุธรรมยกเว้นนะว่าบวชเอาบุญบวชแก้บนบวชให้พ่อแม่สบายใจหรือบวชตามประเพณีหรือบวชเพื่อเฉลิมฉลองถวายเป็นพระอ่าราราชกุศลอย่างนั้นถ้าเกิดจะบวชก็บวชได้นะครับแต่ถ้าต้องการบรรลุธรรม
ายในปีนี้นะสิ่งที่เป็นไปได้จริงคือไม่ต้องบวชครับปฏิบัติธรรมก่อนนะอันนี้เน้นเลือกเลือกเรื่องเดิมนะปัญหามีว่าการเป็นพระนะมันทำให้คล่องตัวต่อการปฏิบัติธรรมใช่ไหมครับเป็นพระอยู่วัดนะบิณฑบาตก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นโยมเนี่ยมันมีภาระนะมีภาระแล้วก็ต้องทำมาหากินคือถ้าเป็นที่อื่นเนี่ยมันก็เป็นอย่างนั้นจริงนะครับแต่ถ้าโยมมาที่ธรรมโมลีไม่ว่าโยมหรือพระนะครับจะอยู่ไม่ต่างกันคือที่ธรรมโมลีนะครับถึงจะมาแบบฆราวาสแต่จะอยู่ปฏิบัติธรรมไม่ต่างจากพระครับไม่ต้องใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะมีอาหารเลี้ยงทุกวันนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นเลยเลี้ยงทุกวันนะครับก็คือพระไม่ต้องใช้ตังค์ฉันใดโยมมาอยู่ธรรมโมลีก็ไม่ต้องใช้เงินอะไรแบบนั้นเลยแล้วไม่ไม่ใช่อยู่กันแค่วันสองวันนะครับทั้งปีครับทั้งปีมีอาหารเลี้ยงทุกวันทั้งปีมีการสอบอารมณ์ทุกวันทั้งปีมีการนำปฏิบัติแสดงธรรมทุกวันทั้งปีไม่ว่าพระหรือโยมไม่ต่างกันและถ้าว่าโดยความเข้มข้นของการปฏิบัตินะครับจะไม่ให้ความสำคัญเป็นพิเศษกับพระแต่จะให้ความสำคัญเป็นพิเศษกับทุกคนที่มีความก้าวหน้าปฏิบัติแล้วก้าวหน้าปฏิบัติแล้วรักษาศีลรักษาธรรมปฏิบัติแล้วมีความตั้งใจนะครับตั้งแต่ตี 4จนถึงสส3 ทุ่มไม่ว่าพระหรือโยมนะครับก็จะให้ความสำคัญเป็นพิเศษส่วนคนที่ทำได้บ้างไม่ได้บ้างก็ให้อยู่นะครับแต่ว่าอยู่แบบก็อยู่แบบอ่าสงเคราะห์กันไปแต่ว่าจะไม่สอนมากแต่ถ้าใครปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมีความก้าวหน้านะครับบางครั้งนะให้ความสำคัญกับโยมมากกว่าพระซะอีกนะครับถ้าเกิดพระบางท่านนะบางท่านอาจจะชราหรือไม่ก็รู้สึกว่าอินทรีย์ยังไม่สมบูรณ์นะครับอ่าอาจจะมาก็จะให้แบบฝึกซ้อมไปก่อนฝึกซ้อมไปก่อนแต่โยมบางท่านนี่มีความตั้งใจสูงก็จะให้เป็นพิเศษฉะนั้นหากใครคิดว่าอ่าการบวชจะสบายกายสบายใจกว่านะอ่าก็ลองคิดใหม่นะว่าถ้าที่ธรรมะโมลีนะครับเป็นฆราวาสจะคล่องตัวกว่านะครับและที่สำคัญคือศีลวินัยศีลวินัยเวลาปฏิบัติเนี่ยศีลวินัยเนี่ยทุกอย่างต้องสมบูรณ์พอพูดถึงศีลวินัยที่สมบูรณ์แล้วเนี่ยสำหรับพระและยุคปัจจุบันเนี่ยมันยากอยู่มันยากจริงๆนะครับแต่โยมนี่ไม่ว่ายุคไหนตั้งตั้งใจรักษาศีลเมื่อไหร่ก็บริสุทธิ์เมื่อนั้นนะฮะโยมนะโยมนี่ไม่ว่ายุคนี้หรือยุคก่อนหรือยุคไหนนะครับแค่น้อมจิตศรัทธาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์น้อมจิตสมาทานศีลที่จะรักษาศีลวินาทีนี้นาทีนี้ก็บริสุทธิ์ผุดผ่องเมื่อนั้นเลยนะครับไม่มีติดขัดเลยแต่พระไม่ใช่นะครับพระนี่มีศีลวินัยมากมีขั้นตอนเยอะบางอย่างห้ามทำบางอย่างห้ามทำถ้าละเมิดผิดและบางอย่างต้องทำถ้าไม่ทำผิดโอ้โหพระนี่นะไม่ใช่ว่ามีแต่ข้อห้ามนะครับพระนะมีข้อบังคับว่าต้องทำด้วยนะ พระต้องทำนั่นต้องทำนี่ต้องลงอุโบสถต้องรักษาผ้าต้องอาเก็บอดิเรกจีวรจะต้องร่วมสังฆกรรมถ้าไม่ร่วมนะครับทำเป็นว่าสงบนิ่งแบบหมดกิเลสอย่างนี้นะครับต้องอาบัตินะครับพระอยู่สงบนิ่งแบบไม่ทำอะไรแล้วนะครับต้องอาบัตินะเพราะฉะนั้นพระมันอยู่ยากนะ และที่สำคัญนะครับยุคสมัยนะยุคสมัยการอยู่เป็นพระที่จะให้ศีลบริสุทธิ์นะครับ
ปกติที่เรารู้กันนะครับว่าพระในพระวินัย227นะนั่นก็เป็นวินัยของพระทั่วๆไปนะครับที่จะต้องรักษาให้เป็นที่ศรัทธาของชาวบ้านแล้วก็ให้ตนเองเป็นเนื้อนาบุญนะครับเนื้อนาบุญโยมรู้ไหมว่ากระบวนการรักษาวินัยพระขณะปฏิบัติธรรมกับพระทั่วๆไปไม่เหมือนกันนะครับขณะที่อยู่ปฏิบัติธรรมนี่ไม่ใช่แค่ศีลวินัย227โยมนะจะต้องมีอาชีวปริสุทธิศีล4ซึ่งถ้าพระทั่วๆไปนะครับแค่รักษาศีลวินัยเนี่ยไม่ปาราชิกไม่สังฆาทิเศษส่วนอย่างอื่นนี่ปรงอาบัติบ้างไม่ไม่ไม่ปรงบ้างก็ยังเป็นพระที่น่ากราบน่าไหว้แล้วก็เป็นพระที่แท้นะครับเป็นพระแท้อยู่แต่ถ้าเป็นพระที่อยู่ระหว่างปฏิบัติธรรมต้องสมบูรณ์จตุปาริสุทธิศีล4ก็คือพระที่ต้องรักษาศีล227นะนั่นถือว่าเป็นแค่เบื้องบาทฐานอยู่นะต้องรักษาอาจาระข้อห้ามและข้อที่ต้องปฏิบัติอีก2,000ข้ออยู่ก็คืออาบัติทุกกฎนะอาบัติทุกกฎนะ2,000ข้อดังนั้นทุกครั้งนะครับที่โยมเข้ามาทำบุญที่สำนักนะครับโยมรู้ไหมว่ามาเพิ่มอาบัติให้กับพระดีใจมากนะโยมแต่ว่าถ้าเป็นพระทั่วๆไปนะครับมันก็เป็นวินัยที่พอปรงอาบัติได้แล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรมากแต่ถ้าเป็นพระปฏิบัติธรรมนี่มันขวางต่อศีลวิสุทธิขวางต่อการเจริญจิตตวิสุทธิทำให้สมาธิอ่อนกำลังแม้แต่อาบัติทุกกฎนะครับมันก็ขวางต่อฌานและญาณแต่ถ้าเกิดพระทั่วไปเขาไม่ได้มุ่งเจริญฌานเจริญญาณใช่ไหมครับเขาก็แค่ว่าเป็นพระที่ไม่ต้องอาบัติปาราชิกไม่สังฆาทิเศษอย่างนั้นก็เป็นพระแล้วนะครับแต่พระที่กำลังปฏิบัติธรรมเนี่ยเป็นพระที่มุ่งสู่การเจริญฌานเจริญญาณเนี่ยแม้แต่อาบัติทุกกฎมันก็ขัดขวางและสิ่งที่โยมถวายไปเนี่ยโยมปัจจัยทั้งหมดรับไม่ได้เลยนะครับแม้แต่ผ้าไตรจีวรนะครับถ้าอยู่ในช่วงพรรษานี่รับเพิ่มไม่ได้นะครับหรือถ้ารับเพิ่มแล้วก็ต้องไปทำพิธีกรรมทางพระวินัยที่ยุ่งยากมากนะแต่ว่าก็ต้องรับในเมื่อโยมนำมาถวายก็ต้องรับแล้วก็ต้องไปจัดการรักษาวินัยสละคืนทำวิกัปหรือว่าทำเป็นให้ให้เป็นสองเจ้าของนะครับกระบวนการซับซ้อนมากนะดังนั้นเป็นพระก็เลยยากหรือแม้แต่อารมณ์นะครับกามราคะปฏิฆะนะครับไม่ง่ายนะไม่ง่ายอย่างนี้นะถ้าเกิดจะพูดถึงการอยู่เป็นพระนะครับการอยู่เป็นพระนี่นะครับตัวอารมณ์กามราคะปฏิฆะนี่หลายคนเห็นว่าพระสงบอยู่ในวัดแต่อารมณ์กามราคะปฏิฆะอยู่ในจิตครับพระอยู่วัดยังมีจิตไหมโยมพระอยู่วัดยังมีจิตยังมีขันธ์ห้าไหมไม่ว่าใครครับหากยังมีขันธ์ห้านะมีอารมณ์กามราคะปฏิฆะไม่ต่างกันต่อให้คนแก่ยังไงก็ไม่ต่างกันครับหากยังมีขันธ์ห้าอยู่นะฉะนั้นอย่าอย่าคิดเอาเองนะครับว่าพระอยู่วัดแล้วห่างจากตัวอารมณ์ที่กระกระตุ้นเรื่องต่อลมกามราคะปฏิฆะขัดเคืองหรือว่าหลงไหลในรูปรสกลิ่นเสียงนะอย่าคิดว่าอยู่วัดแล้วจะน้อยนะครับแค่ว่าอยู่วัดแล้วมีวิธีฝึกฝึกอยู่กับตัวอารมณ์ฝึกที่จะไม่หลงอารมณ์อย่างนั้นก็มีอุปกรณ์ในการฝึกนะครับก็คือกรรมฐานนะแต่อย่ามองว่าบวชแล้วทุกอย่างมันจะหายไปอ่ะพอบวชแล้วอยู่ป่าอยู่เขาแล้วราคะจะหายโทสะจะหายโมหะจะหายมันไม่หายหรอกครับถ้ายังไม่ได้ฝึก
อย่างถูกต้องถูกวิธีนะครับ ต่อให้ฝึกแล้วนะครับ ก็ใช่ว่าจะหายจริงนะเพราะอะไรครับ เพราะสภาพของกิเลสโดยเฉพาะกามราคะปฏิฆะนะครับจะหายจริงมันต้องอนาคามีเลยแต่แต่สำหรับผู้ปฏิบัติธรรมเบื้องต้นแม้แต่โสดาบันยังเป็นของยากฉะนั้นพระโสดาบันยังมีตัวอารมณ์อยู่เยอะเลยครับคือถ้าพูดถึงอารมณ์กิเลสที่เป็นตัวใหญ่ๆนะครับก็คือโทสะขัดเคืองพยาบาทแล้วก็อารมณ์กามราคะที่ต้องการเสพเอ่อตัวอารมณ์ความสุขนะครับทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนะต้องการกินอาหารอร่อยต้องการกลิ่นหอมหอมสัมผัสนิ่มๆต้องการฟังฟังอะไรที่มันเพราะๆหรือสัมผัสที่มันแบบถูกใจไงครับพระโสดาบันยังละไม่ได้นะพระโสดาบันยังละไม่ได้นะฉะนั้นการที่พระจะรักษาวินัยให้สมบูรณ์จึงยากมากๆครับยากขนาดไหน คือบางทีเรามองว่าเอ้ยยุคปัจจุบันมันยากแต่ยุคก่อนมันง่ายหรือว่าอยู่เมืองรักษายากอยู่ป่ารักษาง่ายอันนี้เข้าใจผิดนะครับไม่ว่าอยู่ป่าอยู่เมืองยุคนี้หรือยุคก่อนเพราะสิ่งนี้มันอยู่กับขันธ์ห้าครับอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะนี่ขันธ์ห้าใครหาจะมีขันธ์ห้านะโอกาสที่อารมณ์กามราคะปฏิฆะถูกกระตุ้นขึ้นมานะครับถูกกระตุ้นขึ้นมานะมันก็ยังได้เหมือนเดิมนะ เหมือนไฟนะครับไฟนะไฟแม้ว่าจะอยู่ในเตาหุงข้าวได้ไฟสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้แต่เชื่อไหมครับว่ามันต้องมีเผลอเข้าสักวันหนึ่งที่ไฟมันจะไหม้บ้านเอาหากยังมีอุปกรณ์เชื่อมต่อไฟหรือเป็นเชื้อไฟอยู่กับบ้านอยู่กับเมืองอยู่กับสถานที่นั้นต้องมีสักวันหนึ่งเลยครับที่มันจะมีประกายเผาบ้านเข้าสักวันนั่นแหละ นะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้ที่อาตมาเกริ่นมานะครับต้องการจะเน้นย้ำว่าแม้แต่พระโสดาบันยังมีอารมณ์กามราคะปฏิฆะมากมากอยู่ถึงขั้นที่พระเจ้าตรัสไว้อย่างนี้เลยนะครับพระองค์บอกว่าพระโสดาบันเนี่ยเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยศีลที่เป็นอริยกันตศีลก็คือศีลห้าที่ไม่ด่างพร้อยมีสมาธินิดหน่อย มีปัญญานิดหน่อยแต่สมบูรณ์ด้วยศีลที่เป็นอริยกันตศีลและพระพุทธเจ้าบอกว่ายังมีสิกขาบทที่บกพร่องอยู่บ้างนะยังมีสิกขาบทที่บกพร่องอยู่บ้างถึงขั้นไหนครับพูดแล้วเป็นการชี้อ่าชี้โพงนะเนี่ยถึงขั้นที่ว่าเป็นพระนะครับยังต้องอาบัติหนักๆอยู่แต่ไม่ถึงขั้นปาราชิกนะครับพระที่เป็นโสดาบันนะยังมีโอกาสต้องอาบัติหนักที่ต้องอยู่ปริวาสกรรมได้อีกนะครับเพราะอะไรครับเพราะตัวอารมณ์กามราคะปฏิฆะในใจพระโสดาบันอ่ะมันไม่ถูกกำจัดไปมันแค่สงบลงแต่ยังไม่ถูกกำจัดไปจะกำจัดได้ต้องอนาคามีเลยอันนี้เพราะว่าโดยหลักการตั้งแต่สมัยโบราณ2,000 ปีก่อนนะครับ ทีนี้ถ้ามาจนถึงปัจจุบันในสังคมที่มีสิ่งกระตุ้นนะครับอารมณ์นะครับกามราคะปฏิฆะเนี่ยทั้งภาวะเอ่อเพศตรงข้ามนะครับที่ดูดีมีสง่าเข้าวัดทั้งทีมันต้องดูดีมีสง่านะเออนั่นแหละโยมคือโยมนะเอาให้ดูดีมันก็สมใจโยมนะครับพระก็เลยติดตาติดใจไปเลยโยมนะ ถ้าไปวัดไหนไม่สำรวมหรือว่าอ่าเกิดกำหนดไม่ทันขึ้นมานะครับมันพูดได้ง่ายนะมันเป็นสัญญาหมายจำไว้และอารมณ์เหล่านี้นะครับแม้แต่โสดาบัน
ยังก็ได้ยังมีอยู่นะครับมีอยู่มากนะครับถึงแม้ว่าจะถูกระงับไปบ้างแล้วนะครับแต่ก็ยังมีอยู่สูงนะอันนี้แหละครับจึงเป็นไปไม่ได้เลยที่พระทั่วไปนะครับจะมีศีลวินัยที่สมบูรณ์ได้จริงนะครับแต่ว่ามันก็มีประเด็นนะครับตรงที่ว่าถึงศีลวินัยจะไม่สมบูรณ์แต่หากไม่ต้องปาราชิกแล้วก็พยายามที่จะปรงอาบัติหรืออยู่เปรวสกรรมก็เป็นพระที่ที่เป็นพระอยู่นะครับถึงไม่สมบูรณ์แบบที่เราคิดนะครับแต่ก็เป็นพระที่ยังเป็นพระแท้อยู่นะครับแต่ประเด็นคือความบกพร่องของศีลวินัยเหล่านั้นแหละมันขัดขวางต่อการบรรลุธรรมของผู้ปฏิบัติธรรมเพื่อเจริญฌานเจริญญาณนะถ้าเป็นพระอยู่วัดรักษาศีลวินัยให้โยมได้ทำบุญให้โยมได้ฟังฟังธรรมก็รักษาศีลวินัยแบบทั่วไปต้องอาบัติบ้างปรงอาบัติกันไปนะครับแต่ถ้าเป็นระหว่างปฏิบัติธรรมนี่ไม่ได้เลยครับข้อเดียวก็ไม่ได้นิดเดียวก็ไม่ได้ต้องปรงอาบัติเช้าค่ำนะโดยยิ่งด้วยนะครับแม้แต่อาบัติทุกกฎก็ขัดขวางฌานและญาณนะถ้าเป็นแนวทางของสำนักธรรมโมลีนะครับก็ใช้หลักสูตรเดียวกันครับหลักสูตรธรรมโมลีนี่แม้ว่าจะเป็นมหานิกายนะครับมองดูว่ามหานิกายก็ปฏิบัติธรรมเป็นโครงการนะครับไม่ได้เคร่งครัดมากแต่เวลาปฏิบัติสมถะวิปัสสนาก็ต้องใช้พระไตรปิฎกครับไม่ได้ปฏิบัติเอาตามพูดง่ายๆนิกายไม่เกี่ยวครับขณะปฏิบัติธรรมนี่ว่าตามธรรมตามวินัยตามคำสอนแม้แต่อาบัติทุกกฎก็ต้องรักษาทุกข้อครับทุกข้อฉะนั้นขณะที่พระปฏิบัติธรรมนี่รับจีวรมากขึ้นนะครับหากไม่มีอาอานิสงส์กฐินนี่นะโอ้จะอยู่ยากมากพอพูดเรื่องนี้แล้วนะครับก็มาพูดถึงกฐินนะกฐินนี่มีอานิสงส์จากการเข้าพรรษาแล้วก็มากฐินนะครับซึ่งกฐินสำหรับชาวบ้านทั่วไปหรือสำหรับวัดทั่วไปนะครับมันก็คือโอกาสของการที่โยมได้ทำบุญใหญ่นะแล้วก็มีปัจจัยเข้าวัดได้บูรณะวัดหรือว่าสร้างสิ่งก่อสร้างนะครับนั่นก็เป็นความเข้าใจแบบใหม่ด้วยความเข้าใจแบบนั้นแหละครับก็ทำให้บางวัดที่เคร่งครัดนะที่เคร่งครัดรู้สึกว่ากฐินเนี่ยมันเป็นเรื่องของเงินของทองครับซึ่งมันเป็นสิ่งที่เป็นอาบัติได้บางวัดจะไม่รับเงินกฐินนะครับบางวัดไม่รับเงินกฐินแต่ว่าไม่ใช่หมายความว่าไม่รับเงินนะรับเงินสำหรับสร้างวัดรับอยู่แต่จะไม่เอากฐินไปพ่วงกับเงินบางวัดมีนะครับจนเจ้าอาวาสสำคัญผิดถึงขั้นที่ว่าไม่ทอดกฐินเลยนะบางวัดคือเคร่งแต่ว่ายังไม่เข้าใจนะครับว่ากฐินพ่วงด้วยเงินปัจจัยเอาไว้สร้างวัดอย่างนี้ก็ทำโดยทั่วไปนะครับก็พ่วงกันแต่ว่าคนละอย่างกันนะครับแต่ว่าพ่วงกันได้นะพ่วงกันได้ไม่ใช่ปัญหานะครับแต่บางวัดสำคัญผิดว่าวัดกฐินกับเงินคือสิ่งเดียวกันดังนั้นวัดฉันจะไม่ทำกฐินเงินก็เลยไม่รับกฐินอันนี้แสดงว่าเข้าใจผิดกฐินเป็นเรื่องของผ้ากฐินเป็นเรื่องของสังฆสามัคคีของพระภิกษุที่อยู่ร่วมกันก่อนที่จะแยกย้ายกันไปก็ร่วมกันทำผ้าขึ้นมาผืนหนึ่งตัดเย็บขึ้นมาผืนหนึ่งนะครับก่อนที่จะได้กลานแล้วก็ได้รับอานิสงส์ความสำคัญของกฐินนะครับหนึ่งเป็นสังฆสามัคคีสองคืออานิสงส์อานิสงส์กฐินนี่โยมพอทราบไหมพระก็คือรักษาวินัยนะครับอ่า ต้องอยู่ไตรจีวร3 ผืนฉะนั้นเวลาโยมถวายผ้าเนี่ยรับไม่ได้เลยนะรับต้องอาบัตินะโยมแต่ว่าโยมศรัทธามีหลักธรรมที่บอกว่าญาติที่ตายไปแล้วนะครับอ่าหาก
ไปเกิดในที่ที่ลำบากนะครับลำบากการถวายผ้าแก่พระนี่ก็มีอานิสงส์อุทิศให้กับญาติให้เขาได้รับอาอานิสงส์แห่งผ้านั้นครับมีผ้าห่มมีผ้าใช้นะครับฉะนั้นพระไม่รับก็ไม่ได้ในเมื่อโยมเขาปรารถนาและก็อ่าคำสอนมันก็มีระบุไว้ด้วยนะครับว่าการถวายผ้ามันก็สามารถอุทิศให้กับญาติที่ตายไปแล้วที่เขาขาดแคลนนะครับแม้เราเองนะครับเราเองเราก็สะสมบุญไว้เผื่อว่าจะได้เสพตัวอารมณ์นั้นนะครับในภพชาติต่อๆไปอันนี้มีในคำสอนนะครับแต่ปัญหาคือพระรับผ้าเพิ่มจากผ้าไตรจีวรน่ะต้องอาบัตินะเป็นเป็นนอกเหนือสามพื้นนะครับต้องอาบัตินะทีนี้ความตรงกลางอยู่ตรงไหนล่ะก็ก็นี่แหละครับอานิสงส์อาศัยอานิสงส์กฐินนี่แหละครับ หากอยู่เข้าพรรษาแล้วพระพุทธเจ้าบอกว่าพระภิกษุสามารถรับเพิ่มได้แต่แค่1 เดือนนะก็คือหนึ่งสามารถรับผ้าอายจีวรได้หรือว่ามีความจำเป็นครับในการเดินในการเดินทางไม่ต้องบอกลาก็ได้คืออ่ารีบไปรีบมาหรือว่ารีบไปทำธุระนะครับหรือบางครั้งยังไม่ยังไม่แน่นอนว่าจะไปกี่วันอย่างนี้นะครับก็สามารถไปได้เลยหรือแม้แต่การฉันคณะโภชนะนะครับ การฉันรวมกลุ่มกันเป็นวงเลยนะครับว่าอาบัตินะแต่ว่ามันเป็นอาบัติที่ก็คือพออยู่เป็นสงฆ์กันได้นะครับแต่ปัญหาคือสำหรับผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยมันขวางต่อฌานและญาณแม้แต่อาบัติทุกกฎยังขวางอันนี้มันเป็นอาบัติอะไรเนี่ยปาจิตตีนั่นเนี่ยมันหนักมากนะปาจิตตีสำหรับผู้ปฏิบัติธรรมนะครับมันหนักมากนะ ฉะนั้นสิ่งที่พอช่วยได้ก็คืออานิสงส์ของพรรษาและอานิสงส์กฐินที่สามารถมีอานิสงส์อนุญาตให้อยู่ตรงนี้ได้นะครับรับผ้าได้ไปไม่ต้องบอกลาได้ฉันคณะโภชนะได้นะครับ4 เดือนโดยไม่ต้องอาบัตินะครับสำหรับพระทั่วไปก็จะเห็นว่าอ่ามันก็ทำบ้างไม่ทำบ้างมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับเพราะว่ายังเป็นพระที่สมบูรณ์อยู่นะครับไม่ต้องปาราชิกไม่ต้องสังฆเสษนะครับก็ถือว่าเป็นพระที่สมบูรณ์อยู่แต่ปัญหาคือพระที่ปฏิบัติธรรมถ้าปฏิบัติธรรมนี่มันอาบัติถึงขั้นปาจิตตีเลยนะฉะนั้นตรงนี้จึงมีความสำคัญที่พระเจ้าอะอนุโลมคือยกวินัยให้5 อย่างนะครับสำหรับพระที่ได้รับกฐินนะครับกฐินจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการปฏิบัติธรรมที่อานิสงส์5 อย่างไม่เกี่ยวกับเงินเลยส่วนเงินนั้นก็ถือว่าเป็นความเจตนาดีของญาติโยมที่เป็นข้าบดีหรือญาติโยมที่ต้องการจะสร้างวัดนะครับเห็นว่ามีพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบรักษาศีลวินัยกุฏิพังศาลาไม่ค่อยมีน้ำไฟก็ยังขาดอยู่ก็ใช้โอกาสนี้ในการทำบุญแล้วก็สร้างเป็นวิหารทานซึ่งมีอานิสงส์สูงสุดนะครับสร้างเป็นวิหารทานซึ่งมีอานิสงส์สูงสุดแต่ที่จริงแล้วไม่เกี่ยวกับกฐินนะการทำบุญกฐินเนี่ยถามว่าที่บอกว่ามีอานิสงส์สูงสุดเป็นเพราะอะไรไม่ได้สูงสุดเพราะเป็นบุญกฐิน แต่เมนสูงสุดเพราะเป็นการรวบรวมปัจจัยเพื่อสร้างวิหารทานบบูรณะเสนาสนะให้พระอยู่อาศัยปฏิบัติธรรมนะครับพ่วงกับกฐินไปนะแต่ที่จริงแล้วคนละอย่างนะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคนละอย่างแล้วจะไม่เป็นจริงนะครับบุญกฐินที่ทำด้วยเงินนะครับมีอานิสงส์สูงสุดจริงแต่ไม่ใช่เพราะกฐินแต่เพราะเป็นไปเพื่อการสร้างกุฏิวิหารเสนาสนะให้พระได้อยู่ปฏิบัติธรรมนะครับหากท่านมีกุฏิที่สบายขึ้นนะครับมีวิหารปฏิบัติธรรมท่านก็จะได้อยู่ปฏิบัติธรรมไม่ไปที่อื่นอย่างนี้นะครับอย่างนี้ก็มีอานิสงส์อยู่แต่ถ้าว่าโดยอะอะอานิสงส์5 อย่างนั้นนะครับสำหรับพระผู้ปฏิบัติธรรมแล้วจะต้องการมากอันนี้ก็ย้อนมานะก็สรุปมาเรื่องเดิมนะครับเรื่องที่ว่าพระนั้นมีภาระมาก
โดยพระวินัยนะและพลาดข้อใดข้อหนึ่งก็ไม่ได้เลยนะครับจะต้องทำคืนจะต้องลงอาบัตินะครับและยิ่งนะครับหากไปต้องอาบัติสังฆาทิเศษเข้านี่นะครับก็ต้องไปอยู่ปริวาสกรรมนะครับตามวันที่ปกปิดตามที่คณะสงฆ์อ่าลงมติให้ว่าจะอยู่ปริวาสกี่วันนะครับจนกว่าจะเห็นสมควรแล้วก็อยู่มานัด6 ราตรีนะครับกว่าจะออกได้จึงจะเป็นปกตัตถภิกษุนะครับได้ก็มีกรรมวิธีที่ยากแล้วก็ยาวนานแต่สำหรับโยมนี่เป็นไงแค่สมาทานศีลตั้งใจรักษาศีลวันนี้ก็บริสุทธิ์วันนี้เลยง่ายมากอ่ะพอพูดถึงเรื่องนี้นะยกตัวอย่างก็แล้วกันนะยกตัวอย่างที่อาตมาบอกว่าโยมนี่บรรลุธรรมง่ายนะครับมีประวัตินะมีประวัติอยู่ในคัมภีร์พระไตรปิฎกนะครับเรื่องสันตติอมาตย์โยมเคยเคยได้ยินไหมมีมหาอมาตย์ท่านหนึ่งนะครับเป็นมหาอมาตย์ที่เป็นแม่ทัพของพระเจ้าประเสนที่โกศลหรือยังไงไม่ทราบนะครับที่พอจำได้นะแต่ว่าอยู่ในพระไตรปิฎกนะครับอมาตย์ท่านนี้นะครับเป็นแม่ทัพที่นับถือพุทธด้วยนะแต่ก็ไม่ได้เคร่งนะครับก็เหมือนเราทั่วไปนะฮะถ้าเข้าวัดก็เคร่งแต่ถ้าอยู่กับเพื่อนก็ดื่มเหล้าธรรมดานะก็ไปชนะศึกใหญ่มาทำให้พระราชาเนี่ยปลื้มมากนะครับก็เลยเฉลิมฉลองตั้งให้แกได้เสพสุขนะครับเหมือนพระราชาต้องการอะไรก็ได้นะครับทุกอย่างได้หมดแต่ให้เวลาแค่7 วันแกก็เลยไปหานางลำสวยๆงามๆนะครับของพระราชาแล้วไปเอามาหมดเลยก็ให้มาเต้นมาลำดื่มเหล้ากันไปนะครับก็เล็งเห็นนะครับว่ามีนางลำคนหนึ่งสวยมากก็คิดว่าจะยกเธอให้เป็นภรรยานะแต่ด้วยความเมานะครับก็ให้เธอเต้นยิ่งเธอสวยก็เต้นทั้งวันทั้งคืนเต้นอย่างนั้นนะ2-3 วันเหนื่อยตายเลยนะเหนื่อยตายไปเลยแกก็เสียใจครับก็ยิ่งเมาเหล้าหนักอีกนะครับถึงขั้นที่ว่าลำพึงลำพันถึงผู้หญิงคนนี้นะที่ตายนะก็ขึ้นคอช้างลาดตระเวนเที่ยวสำราญทั่วทั้งเมืองนะครับขึ้นคอช้างไป ระหว่างนั้นพระพุทธเจ้าก็ได้บิณฑบาตผ่านมานะผ่านมาก็อำมาตย์คนนี้นะครับก็อ่าเคยฟังพระอยู่บ้างนะครับก็เห็นว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นผู้รู้ก็เลยเอ่ยถามนะตัวเองนะครับเมาเหล้านะยังเมาเหล้าอยู่บนคอช้างถามพระพุทธเจ้าที่ยืนอยู่ข้างล่างนะครับว่าพระองค์มีคำสอนที่ช่วยคลายทุกข์ให้แก่ข้าพเจ้าได้บ้างไหมนะครับที่ข้าพเจ้าจะต้องเสียคนรักไปเช่นนี้นะครับพระเจ้าก็เทศสอนครับเทศสอนเขาได้ได้สติครับได้สติว่าชีวิตขันธ์ห้านั้นมันก็เป็นอย่างนี้แหละนะครับเกิดแก่เจ็บตายเราจะไปยึดไปหลงมันก็ทำให้เราทุกข์อยู่แบบนี้แหละเมื่อไหร่ที่เราได้พิจารณาครับความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ความไม่ใช่ตัวตนที่จะบังคับบัญชาได้นะครับเราก็จะละวางได้เขาเกิดเข้าใจครับเข้าใจในธรรมะที่พระเจ้าพูดขณะที่เกิดความเข้าใจนั้นความเมาในร่างกายค่อยๆส่างลงแล้วเขาก็ตั้งใจสมาทานถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่ระลึกพร้อมกับฟังธรรมต่อไปนะครับตั้งจิตขณะนั้นนะครับงดเว้นจากการพฤติผิดบาปทั้งทั้งหมดตามที่พระเจ้าสอนพระเจ้าก็เทศนะครับเทศต่อไปอ่าอนุปปิกถานะครับว่าศีลสำคัญอย่างไรอ่าผลเป็นอย่างไรการหมกมุ่นในการมีโทษอย่างไรออกจากกามดีอย่างไรนะครับน้อมจิตออกจากกามพิจารณาดูอาการสภาพจิตที่มีปีติครับเกิดปีติขึ้นนะครับเกิดปีติดูอาการปีติเกิดดับสุขเกิดดับรูปนามขันธ์ห้าเกิดดับบรรลุอรหันต์เลยครับบรรลุอรหันต์บนคอช้างพร้อมกับความเมาที่ส่างไปตอนนั้นนะครับบรรลุอรหันต์เลยนะนี่คือคฤหัสถ์บรรลุธรรมมันง่ายขนาดนี้เลยนะ
ทั้งที่เมาอยู่แท้ๆนะครับ นี่แหละคือที่มาที่อาตมาบอกว่า ถ้าต้องการบรรลุธรรมจริงนะอย่าเพิ่งบวชปฏิบัติธรรมเลย แต่ยกเว้นว่าเราบวชตามประเพณีบวชเฉลิมฉลองบวชตามหมู่คณะอย่างนั้นก็บวชเพื่อจะอ่าอย่างนั้นได้นะครับ แต่ถ้าก็ต้องถ้าต้องการปฏิบัติธรรมนะครับเพิ่งทีนี้ปัญหาประเด็นคือถ้าไม่บวชแล้วมันอยู่ยากนะจะไปสำนักปฏิบัติธรรมมันมีของกินของใช้นะครับก็ให้มาให้ธรรมโมลีครับนะฮะสามารถจัดสรรนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่บวชก็สามารถร้องขอเครื่องใช้ต่างๆนะมันอยู่ที่การปฏิบัตินะครับ ถ้าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะมีผู้คนเขาก็เห็นนะครับครูบาอาจารย์ก็เห็นทุกอย่างก็ช่วยให้ได้หมดนะครับขอให้บอกแล้วกันครับโดยเฉพาะอาหารครับอาหารนี่มีเลี้ยงทุกวันตลอดทั้งปีไม่มีการเก็บค่าใช้จ่ายนะครับที่ธรรมะโมลีอันนี้ก็บอกไว้นะพอพูดถึงธรรมะโมลีแล้ว ก็อย่างที่เกริ่นไปเมื่อกี้นะครับว่าใช้แนวทางการสอนของการเจริญสติปัฏฐานสี่นะตามแนวคำสอนของท่านมหาศรีสยดอนะครับแนวทางปฏิบัติแบบสติปัฏฐานสี่เนี่ยซึ่งหลายคนก็มีแนวทางของตนเองอยู่นะครับแต่ในฐานะที่อาตมาเนี่ยนำสอนเรื่องสติสติปัฏฐานสี่เนี่ยครองยุคนะก็จะพูดถึงแนวปฏิบัตินี้ให้เห็นความสำคัญนิดหนึ่งนะครับแนวปฏิบัติแบบสติปัฏฐานสี่แบบครองยุค เป็นแนวปฏิบัติที่ใช้สติที่ทุกคนมีอยู่แล้วนะครับเท่าที่มีอยู่แล้วนะบวกกับความศรัทธาในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สามารถยกตัวอารมณ์รูปนามขันธ์ห้าขณะปัจจุบันที่กำลังนั่งอยู่นี่แหละขณะนั่งศีรษะนิ่งคอนิ่งไหล่นิ่งตัวนิ่งทุกอย่างนิ่งแต่ภายในท้องมันขยับป่องแฟบของเขาเองนะครับ ขณะที่นั่งอยู่กับปัจจุบันนะครับไม่ต้องเข้าฌานนะไม่ต้องเข้าฌานไม่ไม่ต้องน้อมสมาธิอะไรเลยแค่คุณมีสติอยู่กับกายนะรู้รู้ในอาการกายอาจจะง่วงครับอาจจะง่วงเบื่อเซ็งหรือร้อนก็มีสติรู้อยู่กับอาการง่วงมีสติรู้อยู่กับอาการเซ็งนะหรือกำลังรู้สึกว่าไม่สบายกายไม่สบายใจก็มีสติรู้อยู่กับอาการไม่สบายกายไม่สบายใจก็มีกำลังพอที่จะพิจารณาทำได้ครับทั้งที่ยังฟุ้งอยู่ยังเบื่อเซ็งอยู่นะแต่สติมันก็พอมีถึงจะไม่สมบูรณ์นะครับแต่พอมีอยู่บ้างขณะนี้กำลังได้ยินก็รู้ว่ามีอาการรับรู้เสียงทางหูยินหนอยินหนอก็มีสติขณะนี้รู้สึกว่ารำคาญกับเสียงหมาเห่าก็ดูในจิตที่มันรำคาญอ่ารำคาญหนอไม่ต้องไประงับอะไรมันนะครับแค่รู้ว่ากำลังรำคาญจิตรำคาญแล้วสังเกตว่าเรารำคาญด้วยไหมจิตรำคาญเสียงเรารำคาญด้วยไหม แค่รู้มันว่าลำการกำลังรำคาญอยู่ก็มีสติแล้วอยู่กับกายแล้วอยู่กับรูปนามปัจจุบันแล้วนะครับก็ใช้ตรงนี้แล้วเล็กตรงนี้แหละครับค่อยพอกพูนขึ้นเหมือนกับการใช้ไม้มาสีไฟให้เกิดไฟนะครับค่อยสีไปถึงแม้ว่ามันจะเกิดไฟช้านะแต่โอกาสที่จะเกิดไฟได้มีแน่นอนเพราะอะไรครับเพราะมีคนทำได้มาเป็นพันหมื่นล้านครั้งแล้วว่าเอาไม้สองอันมาสีกันมันจะเกิดไฟแม้เราทำเองมันยากหรือเปล่าเนี่ยมันทำยากแต่รับรองว่ามีคนทำได้มาเป็นล้านครั้งฉะนั้นเราเองสีครั้งสองครั้งก็อย่าได้ท้อแท้ขอให้มีศรัทธาไว้นะครับว่ามันคือแนวทางของการรู้กายรู้เวทนารู้จิตรู้ธรรมด้วยสติและพุทธเจ้าบอกว่ามันเป็นทางสายเอก
เป็นทางสายเอกที่มุ่งตรงสู่มรรคผลนะครับ ขอให้ทำให้ต่อเนื่องแล้วกันนะครับ แต่สิ่งสำคัญเบื้องแรกคือศีลนะซึ่งถ้าพระก็ลำบากหน่อยนะครับ ที่ต้องอยู่ปริวาสก่อน แล้วก็ต้องคอยระมัดระวัง แต่ถ้าเป็นฆราวาสเนี่ยง่ายเลย ไม่ว่าอยู่วัดอยู่บ้านนะครับ แค่ตั้งใจว่านะครับวันนี้ฉันจะงดเว้นเด็ดขาดเลยจากการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามคือตั้งที่ใจ อย่าตั้งที่วัด อย่าตั้งที่ปากนะศีลนะครับ หลักสำคัญเนี่ยให้ตั้งที่ใจ ใจตั้งใจจะงดเว้น อย่าตั้งที่วัด อย่าตั้งที่ปาก ไม่งั้นแล้ว เราก็จะมองว่าศีลเป็นเรื่องยากนะต้องไปเข้าวัดต้องไปตั้งตาลปัตรสมาทานศีล แต่ศีลนี่เขามีเจตนาวิรัตินะครับ วันนี้นะเองตั้งแต่นี้ไปนะครับ ตั้งแต่นี้ไป ขอเว้นขาดจากการฆ่าสัตว์หรือเอาสิ่งของเจ้าของไม่ได้ง่ายเพื่อประพฤติผิดในกาม พูดคำโกหกทำไม่จริงทำส่อเสียดเสพสิ่งมึนเมาครับ5 อย่างนี้เป็นอย่างน้อยนะหรือถ้าเกิดสมาทานเพิ่มเพื่อจะให้มีกำลังมากขึ้นนะครับ ก็ของดการที่พักที่นอนที่มันเป็นการสุขสบายทำให้เกิดความประมาทเกินไปครับ แล้วก็งดการตกแต่งร่างกายด้วยอัตราให้เป็นสิ่งสวยงามที่เป็นสักยะมากเกินไปนะครับและด้วยการปลนเปลือตัวอารมณ์จิตให้มันหลงปลื้มไปกับสิ่งเสพทางสิ่งบันเทิงก็ละไปนะครับ แล้วก็งดการอาหารนะข้อที่อาหารนะครับ ที่ทำให้เกิดกำลังเหนือเกินจำเป็น และทำให้เสียเวลานะครับ เสียเวลาพร้อมกับไม่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพนะครับมันมีแต่การสะสมโรคซะมากกว่านะอาหารตอนค่ำเหมือนตอนเย็นนะครับก็เลยงดไปตั้งใจแบบนี้นะครับก็มีความพร้อมแล้ว ที่จะเจริญสติยกขึ้นสู่วิปัสสนาด้วยการทำอะไรด้วยการทรงจิตมาอยู่กับกายขณะที่อยู่กับกายนั้นนะครับ ก็ให้ดูในอาการกายสัมผัส ตามความเป็นจริงที่จิตระลึกรู้อยู่ ซึ่งกายสัมผัสที่ง่ายนะครับ ก็คืออาการนั่งครับอาการนั่ง แต่พอนั่งแล้วจิตมันจะแช่เฉย มันก็หลงไปกับความเงียบความเพลินกับความคิดความฟุ้งก็ไปหาตัวลมภายในกายที่ทำให้จิตกระทบรู้เคลื่อนไหวนะอารมณ์ภายในกายที่ทำให้จิตกระทบรู้เคลื่อนอ่าอ่าอ่าเคลื่อนไหวไม่ให้แช่จมจนโมหะเข้าความเพลินความนิ่งความหลงเข้านะครับ ก็ไปหาอาการที่เคลื่อนไหว ก็มีอยู่หลักๆก็คือลมหายใจใช่ไหมลมหายใจเข้าออก แต่ลมหายใจเนี่ยมันละเอียดเกินไป และมันจะหน่วงกำลังสมาธินะครับมาก ซึ่งตรงนี้ต้องอาศัยความชำนาญนะครับ ก็ก็ทำได้อยู่ แต่ถ้าเป็นอาการที่หยาบครับหยาบแล้วก็เป็นสภาวะธาตุในกายเลย ก็คืออาการลมขยับภายในท้องนะอันนี้เป็นแนวของท่านมหาศรีของนะครับที่จริงแล้ว มันก็ไม่ใช่แนวพม่าแนวมหาศรีอะไรนะครับ มันก็คือเป็นอาการของธาตุลมธาตุมนสิการบัพพะอยู่ในหมวดกายานุปัสสนาลมลมหายใจเข้าออกอยู่ในหมวดอานาปานบัพพะแต่อาการขยับป่องแฟบเป็นอาการของธาตุลมที่เป็นธาตุมนสิการบัพพะอยู่ในหมวดกายานุปัสสนาเหมือนกัน แต่คนละสภาวะนะครับคนละสภาวะแต่เป็นธาตุลมหมวดดูกายเหมือนกันนะครับ พอดูกายเคลื่อนไหวภายในท้องเนี่ยดูขยับเข้าออกเข้าออกเพื่อกำกับจิตให้อยู่กับจังหวะเกิดดับนั้นนะครับขณะที่ป่องก็ให้กำกับจิตน้อมรู้ไปตามจังหวะที่ป่องว่าพอจังหวะที่หดแฟบก็น้อมรู้ไปตามจังหวะของตัวลมนั้นว่ายุบพองยุบและให้สังเกตรู้ด้วย
โยนิโสมนสิการที่เป็นตัวสัมปชาโนพองแล้วอาการเป็นอะไรพองแล้วมีอาการขยับตึงก็ให้รู้เสริมเข้าไปว่าหนอพองหนอตอนยุบแล้วมีอาการขยับเคลื่อนเอ่อเอ่อเคลื่อนเคลื่อนไหวก็ให้น้อมระลึกเข้าไปว่ายุบหนอแต่ประเด็นคืออะไรครับอย่าใส่เองนะหนอนี่ห้ามใส่เองให้โยมไปดูจังหวะพองสุดไหมจังหวะยุบสุดไหมถ้าพองสุดอย่าใส่หนอนะยุบสุดอย่าใส่หนอนะครับพองแล้วมีอาการขยับเคลื่อนจึงค่อยใส่หนอยุบแล้วมีการขยับเคลื่อนจึงค่อยใส่หนอบางครั้งพองยาวยุบสั้นยุบสั้นพองยาวก็พองหนอยุบพองหนอยุบหรือยุบหนอพองยุบหนอพองหรือบางครั้งมันเป็นอาการกระพริบกระดิกตึงหย่อนภายในท้องให้บอกแค่ว่าพอยุบพอยุบพอยุบเล็กๆสั้นๆตามจังหวะของตัวอาการนั้นซึ่งนี่เป็นสติและลึกรู้อยู่กับกายนะครับอย่างมีทั้งสติและสมาธิอย่างมีทั้งสติและสมาธินะครับถามว่าอะไรเป็นตัววัดว่ามีสติและสมาธินะครับง่ายๆเลยครับปฏิบัติแรกๆมันก็เผลอคิดเผลอฟุ้งบ่อยแต่เมื่อเราปฏิบัติไปอย่างนี้นะครับมันมีตัวเสริมนะครับมันต้องอาศัยตัวเสริมด้วยนะคือหลายคนนี่มองว่าพองยุบก็คือดูพองยุบนะแสดงว่ายังไม่เข้าใจเรื่องสติปัฏฐานนะครับที่จริงแล้วพองยุบนี่ไม่ใช่พองยุบพองยุบคือการดูกายและการดูกายมันไม่ใช่มีเฉพาะพองยุบมันดูพองยุบเฉพาะตอนที่นั่งอยู่ศีรษะนิ่งคอนิ่งไหล่นิ่งมีการขยับไว้ภายในท้องก็ดูพองยุบไปแต่ขณะที่ลุกขณะที่นั่งก็ไปขณะที่ลุกที่เดินเข้าห้องน้ำดื่มดื่มอ่าดื่มดื่มน้ำกินข้าวอิอิริยาบถทั้งวันอยู่เข้าห้องน้ำพลิกตัวลุกขึ้นนั่งลงกายขยับทั้งวันนี่แหละหลายคนไม่เข้าใจเรื่องนี้ครับพองยุบมันแค่จังหวะของการเจริญสติขณะนั่งแต่วันทั้งวันเราไม่นั่งทั้งวันนะครับเดี๋ยวเราก็เดินเดี๋ยวเราก็ยืนเดี๋ยวเราก็เข้าห้องน้ำเดี๋ยวเราก็กินข้าวเดี๋ยวเราก็ซักผ้าเดี๋ยวเราก็กวาดขยะหลักของสติปัฏฐานหมวดกายคือให้ดูกายเคลื่อนไหวขณะทำอย่างอื่นไปด้วยเรียกว่าสัมปชัญญะบัพพะหรือขณะแม้แต่พลิกมือกลืนน้ำลายก็ให้รู้ตัวอยู่กับตัวอารมณ์ที่รับรู้ทางกายนั้นเป็นหมวดสัมปชัญญะบัพพะการลุกการนั่งการเดินเป็นอิริยาบถบัพพะการขยับตัวเป็นสัมปชัญญะบัพพะนี่ครับซึ่งการฝึกอย่างนี้เนี่ยเป็นการฝึกสติอยู่กับกายนะครับพอฝึกสติอยู่กับกายแล้วพอมีโอกาสนั่งก็ให้กลับมานั่งแล้วดูพองยุบต่อดูไปดูไปมันปวดแข้งปวดขาหรือรู้สึกว่ามีปัญหาต่อสุขภาพนั่งนานไปดูแล้วจะทำให้ฟุ้งซ่านพาหลับพาง่วงหรือว่าเจ็บปวดมากเกินไปก็ลุกครับลุกแต่อาการที่ลุกนั้นไม่ใช่ว่าเลิกปฏิบัตินะครับลุกก็ปฏิบัติดูอาการเคลื่อนไหวตึงขณะขยับลุกเดินเข้าห้องน้ำย่างเหยียบไปหนอจับหนอตามอาการนั้นมีสติอยู่ตลอดอยู่กับกายเป็นตัวเสริมสติให้มีกำลังพอสติมีกำลังแล้วมาดูนั่งดูพองยุบทีนี้จะเกาะพองยุบได้นานขึ้นนี่หลักสำคัญนะว่าทำไมต้องไปใส่ใจเรื่องการดื่มน้ำเรื่องการฉันอาหารเรื่องการเดินเข้าห้องน้ำเพราะเป็นการสะสมสตินะครับแล้วพอกลับมานั่งใหม่ดูพองยุบ
มันจะดูพองยุบเกาะได้นานขึ้น อาการที่เกาะพองยุบได้นานขึ้น คิดน้อยนะครับ หรือสิ่งรบกวนน้อยสามารถจดจ่อพองยุบโดยที่ไม่คิดเลย ไม่มีง่วงซึมเลยได้นานขึ้น อาการที่นานขึ้นนั้นแหละคือจิตตั้งมั่นกับอารมณ์อย่างมีสมาธิและสตินะครับอย่างมีสมาธิและสติทีนี้ตัววัดว่าปัญญาจะเกิดตอนไหน ปัญญาจะเกิดเนี่ยต้องอาศัยสติที่มีกำลังสูงนะครับขณะที่มีสมาธิเกาะอยู่กับจังหวะพองจังหวะยุบได้นานขึ้นโดยที่ไม่เผลอคิดนะครับไม่มีอาการง่วงซึมไม่มีอาการนิวรณ์มารบกวนจิตให้ฟุ้งซ่านมันก็เป็นจังหวะของตัวอารมณ์ให้ได้ระลึกรู้ในจังหวะที่พองสุดดับยุบสุดดับโยมนะพองสุดแล้วอาการพองตั้งอยู่ไหมครับพอพองสุดแล้วอาการพองตั้งอยู่ไหมมันก็เป็นอาการของธาตุลมที่สุดดับอาการที่ดับคืออาการที่กายดับกายที่เป็นธาตุลมนั้นดับแล้วอาการแฟบยุบที่เป็นธาตุลมเกิดใหม่ก็เกิดขึ้นจิตก็ไปเกาะรู้แล้วก็น้อมดูอาการจนสุดยุบก็ดับก็เป็นรูปปัจจุบันที่ดับนี่ดูเกิดดับก็พองยุบพองยุบและดูอย่างมีปัญญาพองแล้วพองแค่ไหนพองยาวพองสั้นพองสุดพองไม่สุดนะครับพองมีจังหวะเคลื่อนใส่หนอด้วยนะครับยุบมีจังหวะเคลื่อนใส่หนอด้วยบางครั้งพองยุบบางครั้งพองหนอยุบพองหนอยุบหรือบางครั้งยุบพองหรือบางครั้งมันเล็กๆก็รู้อย่างไหนใส่หนออย่างไหนไม่ใส่หนออย่างไหนแค่รู้การที่สามารถรู้ทันว่าพองแล้วขยับมีหนอด้วยยุบแล้วหย่อนมีหนอด้วยหรือตัดหนอออกหรือบางครั้งเป็นแค่อาการเต้นการรู้แบบนี้นี่คือตัวสัมปชานโนซึ่งเป็นตัวปัญญาเบื้องต้นปัญญาเบื้องต้นไม่ใช่แค่ท่องพองยุบเพื่อให้สงบแต่เป็นการระลึกรู้ในจังหวะของธาตุลมที่พองยาวสั้นเล็กใหญ่ใส่หนอได้ใส่หนอไม่ได้หรือบางครั้งพองแล้วไม่ยุบนิ่งค้างก็รู้หนอเข้าไปในในจังหวะที่ขาดบางครั้งยุบแล้วนิ่งค้างก็รู้หนอเข้าไปในจังหวะที่ขาดนั้นอย่างมีสัมปชานโนคนทั่วไปได้แค่ท่องพองหนอยุบหนอพองหนอยุบหนอแต่ไม่ได้ระลึกรู้ไม่ได้มีสัมปชานโนว่าพองยาวพองสั้นพองเล็กพองใหญ่พองใส่หนอได้ใส่หนอไม่ได้พองขาดพองขาดหรือว่ามีจังหวะว่างขาดนานขาดน้อยบางครั้งยุบแล้วขาดหายเลยบางครั้งพองหนอแล้วยุบขาดหายเลยครับยุบขาดหายไปเลยก็ให้น้อมจิตมารู้กายที่นั่งหนอถูกหนอที่มือนั่งหนอถูกหนอก้นย้อยขวานั่งหนอถูกหนอก้นย้อยซ้ายดูอาการกายที่เป็นกายสัมผัสนะครับที่เป็นธาตุดินนะครับที่เป็นกายสัมผัสสักพักหนึ่งอาการขยับภายในท้องก็เกิดขึ้นมาใหม่ก็เข้าไปดูไปรู้ตามอาการนี้นะครับและในจังหวะที่ดูตามอาการนี้เนี่ยมันจะมีตัวอารมณ์ที่เป็นปีติสุขเกิดขึ้นด้วยอำนาจของสมาธิแต่บางครั้งสมาธิยังไม่เกิดแต่มันมีอาการของธาตุที่แปรปรวนธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมที่ทำให้มีอาการตึงอาการเจ็บนะครับเกิดขึ้นนะตอนนี้ยังได้ยินชัดไหมขึ้นนะครับเห็นเงียบๆไปนะยังฟังชัดไหมเนี่ยยังฟังชัดนะ
ก็จะได้ต่อนะครับ พระเจ้าค่ะ นัดครับผม อ่าบางครั้งก็อ่าเกิดปิตินะครับดูพองดูยุบจิตจดจ่อนะครับ ไม่ง่วงไม่ซึมครับ พอจดจ่อมากเข้าเนี่ยจิตตั้งมั่นเป็นสมาธิ อาการของสมาธิคืออะไรครับคือมันมีปิตินะมีมันเย็นขึ้นมา มันสว่างขึ้นมา หลับตา แต่มันเหมือนมีแสงสว่างเกิดขึ้นภายในใจภายในจิตมันโล่งนะครับมันโล่งขึ้นมา อันนี้ก็เป็นอาการของสุขเวทนา หรือบางครั้งดูพองดูยุบไปแล้ว จิตฟุ้งก็น้อยลง แต่ว่าธาตุภายในกายมีอาการชัดขึ้นมาครับธาตุลมมันไปอัดกับธาตุน้ำธาตุดินครับ มันทำให้ตึงขาปวดหลังปวดไหล่ขึ้นมา ก็รู้สึกไม่สบายกายไม่สบายใจ ซึ่งสำหรับคนทั่วไปมันเป็นปัญหานะ ดูพองยุบจิตสงบดีอยู่แล้ว มันไปปวดแข้งปวดขาทำให้นั่งไม่ได้ คนทั่วไปเป็นปัญหา แต่สำหรับผู้เจริญสติปัฏฐาน นั่นคือภาวะที่จิตเสวยอารมณ์โดยความเป็นทุกข์เป็นเวทนา เป็นทุกขเวทนา ก็ให้จับตัวอารมณ์นั้นนะครับพอพูดถึงเรื่องนี้แล้วก็พูดหลักการนิดหนึ่งนะครับว่าตัวอารมณ์ขณะเจริญสตินะครับ ยกขึ้นสู่การพิจารณาธรรมที่เป็นวิปัสสนาเนี่ย โดยไม่ต้องอาศัยการฝึกสมาธิฌานมาก่อน แต่ให้ใช้สติกำกับตัวอารมณ์ที่มีพื้นฐานมาจากความศรัทธาในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และมีศีลและวิสุทธิอย่างสมบูรณ์นะครับ แล้วพอกพูนสติและลึกรู้ในจังหวะอาการที่มีกายสัมผัสเคลื่อนไหวนะครับ ก็เป็นการรู้กาย ทีนี้เมื่อรู้กายนี่คำแนะนำนะครับคำสอนของพระสัพพัญญูก็บอกว่า ให้เจริญสติไม่ใช่แค่ฐานกาย แต่ให้ใช้กระบวนการของฐานทั้ง4เลย ก็คือ1ฐานกายเรียกว่ากายานุปัสสนา2ความเสวยความรู้สึกสุขบ้างทุกข์บ้างเฉยๆบ้างเรียกว่าเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน หรือมีอารมณ์จิตเกิดขึ้นนะจิตมีความรู้สึกกามราคะเกิดขึ้นปฏิฆะเกิดขึ้นหดหู่ฟุ้งซ่านเกิดขึ้น ก็เป็นอาการจิตก็ให้รู้ในตัวอาการนั้นนะครับ เป็นการเจริญจิตตานุปัสสนา หรือบางครั้งมีสภาพธรรมที่เป็นอกุศลนะเกิดการคิดถึงที่เป็นสัญญาทำให้เกิดอารมณ์กามราคะหรือขัดเคืองพยาบาทหรือง่วงเหงาเศร้าซึม มันเป็นสภาพธรรมที่เกิดกับจิตก็ให้รู้ไปในอาการนั้นเป็นสภาพธรรม แม้จะเป็นอกุศลนะแต่มันก็เป็นสภาพธรรมนี่เป็นการเจริญธรรมานุปัสสนา หรือปฏิบัติมาแล้วดูพองยุบเกิดปีติสุขขึ้นมา แล้วสติก็มีกำลังเพิ่มขึ้นมีสมาธิตั้งมั่นเพิ่มขึ้น เกิดธรรมารมณ์ฝ่ายกุศลนะครับ เป็นพวกปีติอุเบกขานะครับ เป็นโพชฌงค์ขึ้นมา ก็พิจารณาตัวอารมณ์นั้นเห็นเกิดดับ ก็มี4ฐานคือกายเวทนาจิตธรรม ซึ่งหลักการเรื่องนี้แหละครับครูบาอาจารย์ทั่วๆไป ท่านก็จะมีแนวทางที่แตกต่างกัน แต่ถ้าเป็นแนวสติปัฏฐานนะครับ ที่อาตมาศึกษามานะครับ ก็ได้ใช้หลักการในพระไตรปิฎกเลยนะครับ เป็นหลักเลย คือถ้าเป็นหลักการทั่วๆไปนะครับ พิจารณาธรรมนี่เอาไว้ทีหลัง เน้นที่จิตก่อน แล้วก็พอจิตสมบูรณ์ขอไปเน้นที่กายก่อนนะครับ พอกายสมบูรณ์แล้วจึงเลื่อนไปจับที่เวทนา แล้วเกิดสภาพธรรมที่เป็นตัวสมาธิที่สมบูรณ์ จึงไปพิจารณาจิตที่เป็นมหคตจิตคือจิตที่มีฌานแล้วจึงพิจารณาสภาพธรรมที่เป็นตัวโพชฌงค์ยกขึ้นสู่อริยสัจสี่นะครับ อันนี้เป็นหลักการของครูบาอาจารย์ทั่วๆไป
ไม่ผิดนะครับมันก็เป็นแนวทางปฏิบัติได้เหมือนกันแต่ถ้าเป็นแนวทางสติปัฏฐานโดยที่ไม่ต้องอาศัยสมาธิฌานเนี่ยใน4อย่างนี้นะครับอันดับแรกจับที่กายก่อนให้พอมีสติอยู่กับกายไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์นะครับจับที่กายก่อนพองยุบนั่งหนอถูกหนอยกหนอย่างหนอเหยียบหนอให้พอมีสติอยู่กับกายคำว่าพอมีสติอยู่กับกายนี่คืออย่างไรไม่จำเป็นต้องถึงขั้นฌานแต่มีสติสัมปชัญญะที่พอสมควรที่จะพิจารณาธรรมได้คำถามมีว่าอะไรเป็นตัวชี้วัดว่าสติสัมปชัญญะอยู่กายพอจะพิจารณาธรรมได้อะไรเป็นตัวชี้วัดครับง่ายๆครับเกิดสติสัมปชัญญะรู้ทันจิตได้ไวขณะดูพองหนอยุบหนอหรือมีอาการปวดก็ดูปวดหนอปวดหนอหรือเดินจงกรมยกหนอย่างหนอเหยียบหนอขณะที่อยู่กับกายนะเป็นหลักนะเวลาจิตเคลื่อนจากกายไปคิดไปฟุ้งรู้ทันเร็วขึ้นไหมนี่นะปกติของคนทั่วๆไปที่ยังไม่มีสติสัมปชัญญะนะครับสมบูรณ์พอดูพองยุบมันก็พอจะสงบได้นะยกหนอย่างหนอเหยียบหนอพอจะสงบได้แต่ว่ามันพาเพลินพานิ่งพาเฉยแล้วพาให้หลงเพลินเวลามีคิดก็เผลอคิดไปพักหนึ่งไปรู้เอาตอนที่คิดไปบ้างแล้วคิดไปครึ่งเรื่องแล้วขึ้นเรื่องที่2ที่3แล้วนะอันนี้แสดงว่ายังไม่มีกำลังสติมากมากพอนะครับแต่เมื่อไหร่ที่ดูพองดูยุบตอนลุกก็ดูอาการขยับเคลื่อนตอนฉันก็ดูอาการขยับเคี้ยวตอนเข้าห้องน้ำก็ดูจังหวะการตักการเทการลาดการอาบการถูขณะแปรงฟันก็ดูจังหวะที่แปรงขึ้นแปรงลงนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับเป็นสัมชัญญะประกอบร่วมนะครับเมื่อกลับมานั่งดูพองยุบพองหนอยุบหนอนะครับนั่งหนอถูกหนอเวลามีคิดรู้ทันเร็วไม่ไม่เหมือนเมื่อก่อนเวลามีคิดมันเพลินไปเลยก็ไหลไปเลยแต่ว่าพอฝึกแบบนี้มากขึ้นแล้วพอมีอาการคิดปุ๊บรู้ทันเร็วพอรู้ทันเร็วแล้วผลเป็นไงครับเวลาไปไปรู้คิดก็ให้รู้เป็นอาการของจิตนะครับว่าคิดหนอฟุ้งหนอฟุ้งหนอคิดหนอคิดหนอหรือว่าขัดเคืองหนอไม่ชอบหนอกับความรู้สึกนั้นนะครับ รู้ทันเร็วเปรียบเหมือนกับไฟที่กำลังจะจะไหม้บ้านครับไฟกำลังจะไหม้บ้านหากรู้ทันเร็วเวลาดับไปครับมันก็ดับง่ายคิดเหมือนกันครับหากเผลอคิดไปนานแล้วคิดหนอมันยิ่งคิดครับฟุ้งหนอก็ยิ่งฟุ้งเหมือนไฟไหม้บ้านไปครึ่งหลังแล้วมันดับยากแต่เมื่อไหร่ที่มีสติมากขึ้นพองหนอยุบหนอเวลามีคิดรู้ทันเร็วคิดหนอคิดหนอฟุ้งหนอนึกถึงหนอเพลินหนอ4-5 ครั้งมันมันก็ดับเลยครับหากรู้สึกว่าดูพองดูยุบแบบเดิมๆยกหนอย่างหนอเหยียบหนอแบบเดิมๆนะครับแต่ว่ามีสติสัมปชัญญะรู้ทันคิดเร็วดับได้ง่ายรู้ทันฟุ้งเร็วดับได้ง่ายหรือมีอาการง่วงนะครับใครจะเชื่อครับว่าง่วงเนี่ยแค่น้อมจิตไปดูง่วงหนอมันจะหายไม่มีใครเชื่อหรอกครับแต่แนวทางนี้ครูบาอาจารย์สั่งให้ทำถ้ามีง่วงนะครับอย่าไปเข้าห้องน้ำอย่าไปเดินจงกรมหนีนะเกิดตอนไหนดูตอนนั้นนะครับดูที่จิตง่วงหนอซึมหนอเข้าไปในจังหวะรับรู้ของตัวอารมณ์ซึมหนอง่วงหนอแรกมันก็ยากหน่อยนะครับ
แต่มันจะมีจังหวะดับอยู่บ้าง ก็ลองทำดูก่อนสัก2-3 นาทีครับง่วงหนอง่วงหนอเป็นจังหวะรู้นะครับง่วงหนอง่วงหนอถ้า3 นาทีแล้วยังไม่ดับก็เพิ่มหน่อยนะพองหนอยุบหนอง่วงหนอนั่งหนอตัวหนออ่ะอ่ะง่วงหนอนะครับแต่ว่าเมื่อทำมากขึ้นต่อไปง่วงหนอ4-5 ครั้งมันก็ดับได้ซึ่งการได้ดับได้นะบ่งบอกถึงการเพิ่มขึ้นของสติสัมปชัญญะและสมาธินะสติสมาธิแล้วก็สัมปชัญญะมากขึ้นแล้วนะซึ่งพอมีอาการตรงนี้มากขึ้นแล้วนะครับเป็นตัววัดนะครับต่อไปหากมีสภาพธรรมเกิดร่วมขณะดูพองยุบมีนิวรณ์ธรรมเกิดจิตพยาบาทเกิดจิตกามราคะเกิดหรือมีอาการฟุ้งซ่านเกิดเป็นนิวรณ์เกิดร่วมและอาการจิตตอนนั้นก็หลงยึดไปกับตัวอารมณ์นั้นจะกลายเป็นจิตมีราคะจิตขัดเคืองหรือบางครั้งหดหู่ส่วงซึมก็เป็นอาการจิตขณะเดียวกันนั้นมีอาการเสวยตัวอารมณ์ที่เป็นทุกข์อยู่ด้วยอาจจะนั่งปวดแข้งปวดขาอยู่ด้วยหรือตัวอารมณ์ที่มันรู้สึกเครียดแค้นเป็นทุกข์กับความรู้สึกนั้นด้วยก็คือมาครบเลยพองยุบก็มีนะปวดก็ปรากฏชัดทั้งร่างกายที่ปวดตึงทั้งจิตทั้งจิตใจที่ทุกข์ร้อนไปกับเรื่องราวที่เผลอคิดไปนะครับ3จิตก็มีภาวะจิตที่เป็นอ่าโทโทสะจิต4สภาพธรรมที่เป็นพยาบาทสภาพธรรมที่หดหู่ง่วงซึมมาพร้อมเลยนะครับถ้ามาพร้อมแบบนี้นะครับหากเป็นแนวทางปฏิบัติแบบสมถะก็รีบทิ้งแล้วไปจับอารมณ์สมถะเพื่อให้เกิดปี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 ติสุขแต่ถ้าเป็นแนวทางสติปัฏฐานแบบที่อาตมาสอนที่ใช้แนวทางของสติปัฏฐานนะครับทั้งหมดเป็นของดีหมดไม่ว่าพองยุบจะตึงจะแน่นจะมีอารมณ์กามราคะปฏิฆะจะฟุ้งซ่านจะง่วงซึมทุกอย่างเป็นของดีหมดเพราะทุกอย่างมันเป็นสภาพธรรมของกายเป็นสภาพธรรมของเวทนาของจิตของธรรม4 อย่างมาครบเลยเป็นของดีทีนี้เขาว่าเป็นของดีนี่มันยากจะเข้าใจว่าเป็นของดียังไงนะเพราะเหตุนี้นะครับแนวทางสติปัฏฐานนะต้องอาศัยครูบาอาจารย์ต้องเทศต้องสอนทำความเข้าใจให้เรามีสัตทินรีย์ให้สมบูรณ์ก่อนนะครับคือเรื่องนี้เนี่ยถ้าเกิดปฏิบัติเองนี่มันไม่เข้าใจว่าเออไอเบื่อเซ็งง่วงซึมเจ็บปวดมันดียังไงนะ แต่ถ้ามาฟังธรรมให้เข้าใจนะครับว่ามันคือสภาพธรรมของกายสภาพธรรมของเวทนาของจิตของธรรมมันมาให้ระลึกรู้ให้เจริญสติแต่เราเข้าใจโดยความเป็นตัวอารมณ์หรือหลงว่าเป็นเรา หลงว่าเป็นเราปวดหลงว่าเป็นเราขัดเคืองหลงว่าเป็นเราง่วงอย่างนั้นก็เป็นเป็นเป็นกิเลสไปนะครับแต่ให้เปลี่ยนพลิกจิตใหม่ให้เห็นเป็นตัวอารมณ์ที่จิตกำลังรับรู้อยู่ซึ่งตรงนี้นะครับมันก็อยู่ที่ว่ามีพื้นฐานไหมนะครับถ้าไม่มีพื้นฐานเลยก็หลบไปซะเลยครับหลบไปเข้าสมถะไปเลยนะหรือหนีไปเดินจงกรมเลย แต่เมื่อกี้บอกไปแล้วนะครับว่าเราต้องฝึกพองยุบแล้วก็รู้ทันจิตมีพื้นฐานบ้างแล้วนะแต่ถ้าเกิดยังไม่มีพื้นฐานนะครับหลบไปก่อนนะครับหลบไปจับพองยุบแล้วก็พิจารณาจิตก่อนแต่ถ้าเกิดรู้ทันจิตคิดรู้ทันเร็วขึ้นแล้วนะครับดับได้ง่ายแล้วปล่อยให้มันมีเลยครับมันจะเบื่อจะเซ็งจะง่วงปล่อยให้มีเลยครับ
แล้วจับความสำคัญ4อย่างนี้ซึ่งคนทั่วๆไปนะครับถ้าเป็นหลักสูตรพื้นฐานให้จับที่กายดูพองยุบเป็นหลักแล้วก็เวเวทนาเป็นตัวเสริมนะครับเวทนาเป็นตัวเสริมกันแล้วครับเป็นตัวที่ทำให้จิตอยู่กับตัวลมได้นานนะครับโดยเฉพาะอาการปวดเนี่ยดูพองยุบจับอาการแล้วมีคิดมีฟุ้งบ้างนะครับแล้วก็เผลอง่วงเผลอซึมบ่อยแต่ถ้ามีอาการเจ็บปวดเมื่อยตึงชาเกิดเกิดขึ้นนะครูบาอาจารย์จะแนะนำว่านั่นคือตัวอารมณ์ที่จิตระลึกรู้แล้วมันแก้ง่วงมันแก้ง่วงมันทำให้อยู่กับตัวอารมณ์ได้นานรับรองว่าพอมีปวดหนอเนี่ยจิตจะไม่ไปไหนเลยนะครับหากเราอยู่ตรงนี้ได้ได้นานนะครับ และดูอาการปวดนะครับปวดหนอปวดหนอมันเป็นจังหวะว่าดูปวดแล้วจิตทุกข์ไหมถ้าดูปวดแล้วจิตขัดเคืองก็ขัดเคืองหนอโทสะหนอก็เป็นจังหวะของการพิจารณาจิตนะครับและขณะที่ปวดชัดนั้นนะครับอาการนิวรณ์นี่น้อยมากถ้าจะมีคือแค่ขัดเคืองนะปวดหนออาการซึมเนี่ยมันจะหายอาการซึมหายอาการฟุ้งฟุ้งซ่านไปอื่นหายแต่อาจจะฟุ้งซ่านอยู่กับความปวดเนี่ยพอมีอยู่บ้างก็ให้ดูอาการปวดที่จิตเสวยเป็นทุกข์พร้อมกับความขัดเคืองของจิตนะครับนี่เป็นการพิจารณาจิตพิจารณานามหลายคนสงสัยนะพองหนอยุบหนอเป็นการดูรูปอยากจะดูนามเวลามีปวดนะครับนามล้วนๆเลยครับปวดเนี่ย ทั้งอาการจิตที่ทุกข์ไปกับอาการปวดจิตที่ขัดเคืองกับอาการปวดจิตอยากหายจิตฟุ้งซ่านนี่คือจิตล้วนๆเลยครับนะหลายคนบอกว่าวิปัสสนาดูรูปนามดูพองยุบมันก็เป็นแค่กายเป็นแค่รูปเมื่อไหร่เราจะได้ดูนามสักทีพอเกิดนามแล้วไม่อยากดูซะงั้นเกิดทุกข์ขึ้นมาขัดเคืองขึ้นมาอยากหายนี่เป็นอาการจิตที่เป็นตัวนามทั้งหมดเลยนะครับก็ดูอาการแบบนี้นะ อันนี้แหละครับเป็นแนวทางทีนี้แนวทางปฏิบัติแบบนี้นะมันต้องคุยกันทุกวันนะครับเพราะอะไรครับเพราะธรรมชาติของผู้ปฏิบัติธรรมนะยังมีอุปาทานอยู่มากอุปาทานนี่คืออะไรครับคือน้อมเสพเสวยความสุขง่ายครับก็คือน้อมจิตสู่การเสพเสวยความสุขความนิ่งและต้องการหลีกหนีทุกข์ แนวปฏิบัตินี้จึงต้องสอบอารมณ์บ่อยๆเพื่อทำความเข้าใจว่าทุกข์คือเพื่อนแท้ที่สอบอารมณ์นะครับสอบอารมณ์เพื่อปรับความเข้าใจให้เกิดสัมมาทิฏฐิมรรคมีองค์8ข้อที่1นะครับเกิดความเข้าใจว่าทุกข์คือเพื่อนแท้ส่วนสุขนั้นเป็นเพื่อนบ้างเป็นบางครั้งแต่ว่าพาหลงพาเพลินพาให้ออกนอกทางได้ง่าย จึงต้องพูดทำความเข้าใจครับเมื่อพูดทำความเข้าใจตรงนี้ด้วยความเชื่อนะครับก็ทนครับทนทำตามที่อาจารย์บอกปวดก็ปวดหนอฟุ้งก็ฟุ้งหนอทนทำตามที่อาจารย์บวชนะครับพระอ่าอ่าอาจารย์บอกนั่นบ่งบอกถึงความมีศรัทธานะครับศรัทธาแม้ว่าใจนั้นจริงๆแล้วมันยังไม่เข้าใจหรอกครับ ว่าทำไมต้องไปปวดกับปวดต้องไปขัดเคืองนะครับขอหลีกเลี่ยงได้ไหมนะแต่ว่าด้วยความที่ศรัทธาต่อครูบาอาจารย์และก็ศรัทธาต่อสิกขานะครับว่าเป็นแนวปฏิบัติตามหลักของมหาสติปัฏฐานสูตรนะครับก็เลยครับเพราะการดูอาการปวดเป็นเวทนาน่ะมันมี3มันไม่ได้มีเฉพาะสุขนะมันมีทุกข์ด้วยและการดูดูจิตนะครับ หลักการดูจิตในมหาสติปัฏฐานสูตรถ้าไปอ่านเจอนะครับจิตตานุปัฏฐนา2 ข้อแรกคืออะไรครับ
ให้ดูจิตที่มีราคะว่าจิตมีราคะ มีอยู่ก็รู้ว่ามีอยู่ดับไปก็รู้ว่าดับไปข้อข้อต่อไป จิตมีโทสะขัดเคืองก็รู้ว่าจิตมีโทสะขัดเคืองมีอยู่ก็รู้ว่ามีอยู่ดับไปก็รู้ว่าดับไปนี่ครับดังนั้นหลายคนที่ยังสงสัยนะว่ามันขัดมันเคืองมีจิตมีราคะนี่ไปยกขึ้นมาทำไมไปน้อมราคะหนอโทสะหนอไปนั่งบ่นกิเลสอยู่ทำไมนะครับไม่ใช่นั่งบ่นนะครับคือจิตน้อมลึกรู้โดยความเป็นสภาพจิตที่เป็นเช่นนั้นอยู่ตามหลักการของการเจริญจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานนะและทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับน้อมไปเพื่ออะไรครับน้อมไปเพื่อเกิดปัญญาเห็นแจ้งอริยสัจสี่ครับพอเข้าใจไหมถ้ายังไม่เข้าใจนะครับถามว่าอริยสัจสี่ข้อที่หนึ่งคืออะไรอ้าวนะถ้าฟังมาทั้งหมดแล้วว่ามันทุกข์มันทรมานมันเบื่อมันเซ็งที่ฟังมามีแต่อาการปีติสุขมีสติสมาธิปัญญานะแต่ทำไมมาฟังแนวทางของธรรมะโมลีบอกว่าเป็นสติปัฏฐานแต่มีทั้งเจ็บทั้งปวดทั้งทุกข์สงบบ้างไม่สงบบ้างก็ต้องย้อนถามว่าที่ว่าเกิดปัญญาเห็นแจ้งธรรมนะคือเห็นแจ้งอะไรครับเห็นแจ้งอริยสัจสี่ครับข้อที่หนึ่งคืออะไรครับอ่ะตอบให้ชื่นใจหน่อยว่ายังมีคนฟังอยู่บ้างอ่ะข้อที่หนึ่งคืออะไรครับทุกข์ค่ะอ่าทุกข์ครับฉะนั้นในเมื่อเป้าหมายคือปัญญาเห็นแจ้งทุกข์แล้วจะเสียเวลาไปปั่นสุขอยู่ทำไมนะในเมื่อเป้าหมายคือการเห็นแจ้งทุกข์กำหนดรู้ทุกข์ฉะนั้นจะเสียเวลาไปปั่นสุขที่จริงอะสุขนะมันก็จำเป็นนะครับมันทำให้ปฏิบัติได้ง่ายปฏิบัติได้นานนะครับแต่เป้าหมายจริงคือทุกข์ครับแนวทางสติปัฏฐานให้เน้นไปที่ทุกข์เลยนะแต่ถามว่าถ้าสุขมันไม่มันไม่ดีกว่าหรือพูดง่ายๆถ้ามันจะเกิดมันก็ดีแหละแต่ว่าตอนนี้มันเกิดทุกข์อยู่เนี่ยปัญหาก็คือเกิดทุกข์แล้วรังเกียจทุกข์นี่คือปัญหานะครับเกิดสุขเนี่ยถ้ามันจะเกิดจากการดูพองยุบแล้วเกิดสุขนะมันก็ดีก็ทำให้พิจารณาปีติสุขอะไรไปแต่ดูพองยุบแล้วมันปวดดูพองยุบแล้วมันยังฟุ้งอยู่ดูพองยุบแล้วมันยังขัดเคืองอยู่ซึ่งคนที่ไม่เข้าใจไปรังเกียจมันไปมองว่าเป็นสิ่งขัดขวางเพราะยังไม่มีมรรคมีองค์แปดข้อที่หนึ่งคืออะไรครับยังไม่มีสัมมาทิฏฐิแต่ถ้าหากใครมีสัมมาทิฏฐิแล้วให้มองสภาพธรรมนั้นนะครับโดยความเป็นทุกข์นะครับก็พูดง่ายๆตามความเป็นจริงครับโดยความเป็นทุกข์เนี่ยเราไม่ได้มองเป็นทุกข์นะครับให้มองเห็นตามความเป็นจริงแล้วเราจะพบว่าความจริงของสภาพธรรมมันเปลี่ยนแปลงเกิดดับมันไม่เที่ยงมันไม่คงทนสภาพมันมีสภาวะอ่าบีบคั้นในตัวอารมณ์ที่ไม่อาจอยู่คงทนได้คือความเป็นทุกข์นะเมื่อเห็นอย่างนี้แล้วมันก็ง่ายต่อการกำหนดรู้ออริยสัจสี่นะครับและเมื่อกำหนดรู้ตรงนี้แล้วนะครับสติเขาก็จะมีกำลังขึ้นสติมีกำลังขึ้นนี่อะไรเป็นตัววัดก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับว่าขณะปฏิบัติจิตคิดจิตฟุ้งจิตเผลอนะครับแม้ว่าตัวอาการมันจะเป็นสภาพธรรมแต่มันก็บ่งบอกถึงความอ่าที่สติสมาธิยังมีกำลังอ่อนอยู่นะแต่เมื่อดูพองยุบไปแล้วจิตคิดรู้ทันเร็วดับได้ง่ายจิตฟุ้งรู้ทันเร็วดับได้ง่ายแม้แต่อาการปวดตึงชานะครับหากมีสติสมาธินะปวดตึงชานะจะรู้ชัดในอาการปวดโดยความเป็นตัวอารมณ์โดยไม่ยึดว่าเป็นขาปวดเป็นแข้งปวดเชื่อไหมครับว่า
ปวดเหมือนเดิม แต่จิตทุกข์กระวนกระวายกับกับปวดนะมันน้อยลงครับนะคือถ้าเข้าไปรู้ไปเห็นในตัวอาการนะครับ จะเห็นว่าเป็นแค่อาการบีบรัดตึง แต่จิตที่ไปยึดว่าขาปวดแข้งปวด เราเราเป็นผู้ปวดเนี่ยจิตจะวางด้วยความรู้ทัน ทั้งตัวอารมณ์แล้วก็จิตทุกข์กับตัวอาการนั้นน้อยลงครับ ครับ นี่แหละคือความเพิ่มขึ้นของตัวสติสมาธิแล้วก็ปัญญา เบื้องต้นที่เป็นสัมมาทิฏฐิด้วยที่เป็นตัวสัมปชานโนด้วยนะครับ เมื่อเห็นแจ้งชัดตรงนี้มากขึ้นแล้วนะครับ ก็พอจะมีกำลังสติสมาธิมากขึ้น เมื่อมีสติสมาธิมากขึ้น ก็ให้น้อมระลึกไปในอาการพองยุบเดิม แต่เห็นชัดว่าอาการพองยุบเป็นตัวอารมณ์ที่ถูกจิตรู้นะครับ และเห็นแจ้งชัดว่าจิตตัวรู้นั้น เป็นเราผู้รู้หรือเป็นแค่วิญญาณรู้ ขณะที่ปวด เราเป็นผู้ปวดหรือเป็นแค่อาการเสวยตัวอารมณ์สุขทุกข์ของจิต หรือขณะที่คิดที่ฟุ้งนะครับ มันไปเจอเรื่องราวที่ทำให้มีกามราคะเกิดขึ้นโทสะเกิดขึ้นขณะที่มีกามราคะกับจิตนั้น เราเป็นผู้มีราคะหรือเป็นแค่อาการจิต ขณะที่โกรธนั้น เราเป็นผู้โกรธหรือเป็นเพียงจิตโกรธที่ไม่ใช่เรา มันจะเห็นมันจะเห็นเลยครับ เห็นว่าขณะที่พองนั้น เป็นเพียงขยับตึงของธาตุลม ไม่รู้สึกว่าเป็นท้องพอง ขณะที่ยุบนั้นเป็นอาการหย่อนของธาตุลมกระทบรู้กับธาตุดิน ไม่รู้สึกว่าเป็นท้องยุบ เมื่อไม่รู้สึกว่าเป็นท้องพองยุบจึงไม่ใช่เราพองยุบเป็นอาการของธาตุและจิตที่ไปกำหนดนั้น เป็นเพียงตัววิญญาณรู้อย่างมีสติไปเกาะรู้ ไม่มีเราผู้รู้ แต่มีเพียงสภาวะรู้ของจิตรู้ของวิญญาณรู้ ผลเป็นอย่างไร ผลก็คือ มันไม่มีอาการยึดต่อตัวอารมณ์และอารมณ์ที่เกิดขึ้น มันจึงรู้ไปตามอาการธรรมชาติที่เขาเป็นไปของเขาเอง บางครั้งชัดบางครั้งไม่ชัด ตรงไหนชัดก็รู้ชัดว่าชัด ตามสภาพของสติสมาธิปัญญาที่เพิ่มขึ้น บางครั้งมันไม่ชัด มันเบลอไม่ชัดก็รู้ชัดว่าไม่ชัด อย่างมีสติสมาธิปัญญาที่เพิ่มขึ้นนะตรงไหนไม่ชัด ก็รู้ชัดว่าไม่ชัด ตรงนี้เลยครับเป็นตัวบ่งบอกถึงการละอัตตา เพราะเราเป็นผู้ตั้งใจปฏิบัติ ตรงไหนไม่ชัดเราก็พยายามทำให้ชัด ตรงไหนปวดเราก็พยายามทำให้หายปวด เพราะว่ามันทุกข์ ตรงไหนเบื่อก็พยายามทำให้หายเบื่อ เพราะเราไม่อยากเบื่อ ตรงไหนเครียดแล้วก็ทำให้หายเครียด เพราะเราไม่อยากเครียด นั่นเป็นอาการแบบเดิม แต่พอเราละอุปาทานแล้ว ตรงไหนไม่ชัด ก็รู้ชัดว่าไม่ชัด ไม่ไปพยายามทำให้ชัด เพราะมันไม่ใช่เราเป็นแค่สภาพธรรม ตรงไหนที่เบื่อ ก็รู้ชัดในอาการเบื่อว่าเป็นธรรมารมณ์ของจิต ไม่ไปพยายามทำให้หายเบื่อ เพราะไม่ยึดว่าเราเป็นผู้เบื่อ ตัวธรรมารมณ์นั้นนะครับ เมื่อมันเป็นแค่อาการจิตที่เป็นสังขารวิญญาณรู้ไม่มีเราเข้าไปยึดด้วยอำนาจของอวิชชาตัณหาอุปาทาน มันก็เกิดขึ้นดับไปเกิดขึ้นดับไปอย่างว่องไว เมื่อก่อนเนี่ยเบื่อหนอเราต้องการให้หายเบื่อมันยิ่งเบื่อนะปวดหนอขาฉันปวดอยากให้หายปวด ทุกข์ไปด้วยปวดไปด้วยท่องให้มันหาย
หายไปด้วยมันยิ่งปวดยิ่งทรมานแต่พอเราดูรู้ไปตามอาการนั้นอุปาทานน้อยลงมันเห็นเป็นแค่สภาพธรรมบางครั้งปวดไม่หายแต่จิตทุกข์มันไม่เกิดร่วมปวดหนอปวดหนอต้องเปลี่ยนใหม่ครับปวดหนอปวดหนอในจิตทุกข์อยากให้หายแต่ปวดหนอปวดหนอมันเห็นเป็นตัวอาการตึงรัดแต่ทุกข์ไม่เกิดกับจิตก็ต้องบอกใหม่ว่ารัดหนอแน่นหนอชาหนอจะบอกว่าปวดหนอเจ็บหนอไม่ได้นะครับเพราะจิตมันไม่เสวยด้วยความเป็นทุกข์มันจึงจะปวดหนอเจ็บหนอไม่ได้มันเป็นแค่ตึงหนอรัดหนอเป็นแค่ตัวอาการธาตุลมธาตุดินที่มันรัดมันคลึงกันนี่ครับเมื่อทำแบบนี้ไปแล้วมันก็เป็นการพิจารณาสภาพธรรมที่เห็นเหตุปัจจัยนะครับว่าที่ทุกข์กับปวดเบื่อกับตัวอารมณ์มันเพราะไปยึดไปหลงนี่คือการเห็นเห็นตัวสมุทัยครับเป็นสมุทัยสัตว์ครับว่าท้องพองท้องพองท้องยุบที่ไปขัดไปเคืองอยากให้ชัดอยากให้มันชัดเจนอยากให้มันสงบแต่พอเราไปหลงอยากกับมันก็เกิดทุกข์เพราะเรายึดด้วยอวิชชาตัณหาอุปาทานเห็นกระบวนการของการเกิดทุกข์อย่างนี้เป็นการเห็นสมุทัยปวดหนอปวดหนอกระวนกระวายจิตทุกข์เพราะจิตไปยึดนะครับยึดหลงอยากให้หายปวดหลงว่าเป็นขาฉันปวดจิตก็ทุกข์ก็เห็นชัดว่าที่จิตทุกข์เพราะอะไรครับเพราะอวิชชาตัณหาอุปาทานหลงยึดไปกับจิตและตัวอารมณ์นั้นนะครับอย่างนี้เป็นการพิจารณาเห็นสมุทัยพอเห็นแล้วเป็นไงครับพอเห็นแล้วก็พอเห็นมันก็จะเห็นว่าที่จริงแล้วมันเป็นตัวอารมณ์จิตเป็นเพียงสภาวะรู้ก็พิจารณาในตัวอารมณ์นั้นจนเกิดสติสมาธิปัญญาก็ละสมุทัยที่เป็นตัวยึดนะครับออกมานี่เป็นการละสมุทัยพอละสมุทัยได้อุปาทานที่ยึดจิตก็จะไม่ทุกข์กับพองยุบที่มันเล็กมันใหญ่มันยาวมันสั้นนะครับทุกอย่างเป็นของดีหมดเอาไว้ฝึกสติไม่ขัดไม่เคืองเดี๋ยวพองเดี๋ยวยุบเดี๋ยวยาวเดี๋ยวสั้นเดี๋ยวสั่นเดี๋ยวไหวเดี๋ยวย้ายที่ไปข้างหน้าไปข้างหลังไม่รำคาญกับมันหรือปวดก็ไม่กังวลกับมันเห็นโดยความเป็นสภาพธรรมตามความเป็นจริงแล้วตามดูตามรู้ก็เห็นสภาวะเกิดดับเกิดดับพองสุดขาดดับพร้อมกับจิตตัวรู้ไม่มีเราผู้รู้เมื่อไม่มีเราผู้รู้จิตที่มามารู้รู้ยุบจึงไม่ใช่จิตเดิมครับเป็นจิตที่เกิดใหม่แล้วรู้ยุบต่อพองจิตรู้เกิดสุดดับจิตรู้ยุบมาเกิดใหม่ยกหนอจิตรู้ยกเกิดเกาะรู้กับอาการยกแล้วก็สุดขาดดับจิตที่ไปรู้ย่างเป็นจิตจังหวะรู้ใหม่นะครับถ้าเกิดเป็นเรานะครับจิตเราคนเดิมรู้ยกเราคนเดิมรู้ย่างแต่พอไปเห็นว่ามันไม่มีเราผู้รู้มีแต่อาการธาตุรู้แล้วก็ขาดรู้แล้วก็ขาดอย่างนี้เห็นแจ้งนิโรธครับเป็นตะทางพระนิโรธเบื้องต้นนี่คือเห็นอริยสัจข้อที่3และกระบวนการที่ทำความเข้าใจตั้งแต่ต้นว่าตัวอารมณ์ไม่ว่าสุขทุกข์ก็เป็นอาการของรูปนามเอาไว้กำหนดรู้เพื่อพิจารณาเห็นเหตุปัจจัยของการเกิดทุกข์แล้วก็เกิดสติปัญญาละออกไปแล้วเห็นอาการเกิดดับของตัวอารมณ์ที่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตานี่คือกระบวนการของการเห็นสภาพธรรมตามความเป็นจริงเป็นสัมมาทิฏฐิซึ่งสัมมาทิฏฐินี้นะครับจะเกิดร่วมในขณะกำหนดรู้ทุกข์และสมุทัยแจ้งนิโรธไปพร้อมๆกับสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิเป็นมรรคสมังคีที่เป็นไปร่วมกันนะครับสมังคีขึ้นมาเมื่อใดเมื่อนั้นคือแจ้งนิโรธ
ถ้าไม่สมังคีนะครับ มันบางครั้งก็ได้แค่กำหนดรู้ทุกข์ละสมุทัยแต่ยังไม่แจ้งนิโรธแต่พอค่อยๆทำงานร่วมกันไปพร้อมกันทั้งมรรคมีองค์แปดนั้น การแจ้งนิโรธก็จะเกิดขึ้น และเมื่อเป็นสมังคีแบบสมบูรณ์100%แจ้งนิโรธถึงขั้นละสังโยชน์บรรลุมรรคผลเบื้องต้นเป็นโสดาบันได้นะครับอันนี้ก็พูดกล่าวให้พอเป็นหลักการเป็นแนวทางนะ ก็จะพูดชั่วโมงหนึ่งนะ ก็เหมือนเดิมนะครับ ไปเกือบ2 ชั่วโมงเลยนะ ก็คงจะจบเท่านี้ก่อน ส่วนเนื้อหาที่นำขึ้นมานะครับ คิดว่าที่จริงนะที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยเป็นแค่การเกริ่นโยมนะ ตั้งใจว่าจะมาพูดเรื่องนี้นะครับ เรื่องการปฏิบัติแล้วก็เรื่องสมาธิในการเจริญวิปัสสนานะครับ มีสามระบบนะ อันนี้ตั้งใจว่าจะพูดเรื่องนี้ คือสมาธินะสมาธิ3ในการปฏิบัติสติปัฏฐานนะครับ โดยที่เราไม่ได้เจริญฌานไม่ได้เพ่งอารมณ์สมาธิ ดูพองยุบเกิดดับ ดูอาการปัญญาที่ละสมุทัยแจ้งนิโรธไปตามสภาวะไปตามตัวอาการของรูปนามที่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตานะครับ หลายคนก็สงสัยว่า ถ้าจะเป็นวิปัสสนาบรรลุมรรคผลที่สมบูรณ์มันต้องมีสมาธิสมบูรณ์ด้วยนะครับคำตอบก็คือว่า ดูพองยุบเห็นเกิดดับ เห็นรูปนามที่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา มันก็เกิดสมาธิที่สมบูรณ์ได้เหมือนกัน แต่มันไม่ใช่สมาธิสมถะนะครับ มันเป็นวิปัสสนาสมาธิ มี3 แบบ1สุญญตสมาธิอนิมิตตสมาธิแล้วก็อัปปนิหิตสมาธิ1ก็คืออนัตตลักษณะ เข้าไปเห็นสภาพของตัวลมจนดับขาดว่าง ดูพองหนอยุบหนอนานเข้า มันพองสุดแล้วก็ว่างไปเลย ยุบสุดแล้วก็ว่างไปเลย แล้วจิตตั้งมั่นอยู่กับความว่างนั้น นั่นเป็นสุญญตสมาธิ บางครั้งดูพองยุบเกิดดับแบบรัวทีจิตตั้งมั่นไม่ซัดสายไปหาตัวลมอื่น อย่างนี้ก็มีสมาธิตั้งมั่นอยู่กับตัวลมที่เป็นอะอะอะอนิจจังที่เกิดดับก็คืออานิมิตตสมาธิ หรือบางครั้งพองยุบแล้วมันมีจุกเสียดแน่น มีจังหวะทุบไปกับตัวอารมณ์นั่นนะครับอารมณ์ทุกข์นี่นะครับ คนทั่วไปเข้าใจว่าทุกข์แล้วมันต้องกระวนกระวาย แต่ถ้าจิตจดจ่อไปในตัวอารมณ์ทุกข์นะครับ เหมือนกับเข้าไปท่ามกลางพายุ ก่อนจะเข้าไปนี่มันกระวนกระวายมันไม่อยากจะเข้า มันไม่เห็นด้วยมันจะเป็นจะตาย แต่เราเชื่อพระพุทธเจ้าว่ามันคือการเข้าไปเห็นอริยสัจ 4ข้อที่1คือทุกข์ครูบาอาจารย์บอกว่ามันคือแนวทางของการเจริญเวทนานุปัสสนาแล้วก็ทนเจ็บทนปวดนะครับพระเจ้าก็บอกว่าเนี่ยขันติตาโปติติขาเนี่ยมันต้องต้องอดทนเข้าไปจ่อเข้าไปปวดหนอตึงหนอน้อมจิตเข้าไปพอทะลุเข้าไปในการปวดครับจิตมันจะนิ่งครับ เหมือนทะลุเข้าไปท่ามกลางพายุเยอะอย่างนี้นะครับโยมเคยถูกมีดบาดหรือว่าประสบอุบัติเหตุไหมโยมเคยถูกแล้วไอ้แบบฟกช้ำนะครับขาเช่นมือขาดนิ้วขาดนะตอนที่มันมันเป็นแผลนะครับมันจะเจ็บมันจะเจ็บดูดปวดนะแต่พอมันเจ็บมากขึ้นสักพักหนึ่งมันเฉยครับโยมเคยเจอไหมโยม
อันนี้ถามโยมนะโยมเคยเจอการผ่าตัดการถูกมีดบาดถูกอ่าเป็นบาดแผล มันเจ็บมากครับ แต่ว่าพอปวดแบบแบบปวดสุดๆนะครับ มันกลับร้องไม่ออก แล้วอาการปวดมันนิ่งครับ นั่นแหละครับ เข้าสู่ใจกลางพายุแล้ว นั่นเป็นอัปปนิหิตสมาธิ โดยที่ไม่ต้องฝึกสมาธิฌานอะไรเลยนะครับ แต่มันก็มีสมาธิแบบวิปัสสนา ซึ่งมีรับรองอยู่ในพระไตรปิฎกนะครับ หากไม่เชื่อนะครับ ให้ใช้ว่าสุญญตสมาธินะครับ ไปเสิร์ชหาในGoogle ดูนะครับ นี่คือสมาธิแนวสติปัฏฐานแนววิปัสสนา ซึ่งมีกำลังสมาธิที่บรรลุมรรคผลได้โดยที่ไม่ต้องใช้อารมณ์จากสมถะ โดยอาศัยแนวทางพิจารณาธรรมตามแนวของสติปัฏฐานสี่ซึ่งเรื่องนี้นะครับไม่ยากเลย ให้โยมไปศึกษาประวัติของพระอรหันต์หลายๆองค์ ไม่มีประวัติปฏิบัติสมาธินะครับ ปฏิบัติวิปัสสนาแล้วบรรลุอรหันต์พร้อมกับเกิดอภิญญา ก็มีนะ หรือเกิดคุณวิเศษก็มี ไปดูนะครับ พระอรหันต์บางท่านนะครับ ไม่มีประวัติปฏิบัติสมถะเลยนะครับ ปฏิบัติวิปัสสนาพิจารณาธรรม แต่เวลาบรรลุกับเกิดสมาธิที่เป็นสมาบัติขึ้นมามีฤทธิ์ขึ้นมา ถามว่าเอาสมาธิมาจากสมถะหมวดใด ในประวัติไม่ปรากฏ และสมาธินั้นมันมาจากไหน โดยหลักการนะครับ การปฏิบัติวิปัสสนาไม่มีสมาธิไม่ได้นะครับ มันก็มีสมาธิมาจากการเห็นรูปนามเกิดดับที่เป็นสุญญตสมาธิบ้างอานิมิตสมาธิบ้างอัปปนิหิตสมาธิบ้าง นี่แหละนะฉะนั้นนี่คือสมาธิวิปัสสนานะครับก็คงจะจบตรงนี้เลยครับ ส่วนเนื้อหารายละเอียดที่จริงมีเยอะนะครับ ที่เตรียมไว้ว่าแต่ละหมวดเนี่ยสามารถปฏิบัติแบบรัดสั้น โดยที่ไม่ต้องใช้ฌานหรือปฏิบัติแบบใช้ฌาน6 หมวดนี้นะครับดูกายนี่6 หมวดเนี่ยถ้าต้องการฌานก็ให้ฝึกอานาปานสติ หรือไม่ก็นวสีวัติกานะครับ แต่ถ้าไม่ต้องการฌานก็ให้เน้นที่ธาตุครับ ไม่ว่าแบบไหนทำได้หมดนะครับ ขอแค่ว่าให้จบที่อริยสัจสี่ครับ กายนี่แบบไหนก็ได้ เวทนาแบบไหนก็ได้ จิตแบบไหนก็ได้ แต่ต้องจบที่อริยสัจสี่ก็ถือว่าเป็นมรรคผลนิพพานบรรลุมรรคผลนิพพานได้หมด เพราะเหตุนี้ครับแนวทางปฏิบัติ จึงมีแนวสมถะนำหน้าวิปัสสนาตามหลังเรียกว่าสมถะญาณิกนะครับ หรือวิปัสสนานำหน้าสมถะตามหลังเรียกว่าวิปัสสนาญาณิก หรือไม่ก็แบบผสมผสานนะครับนะยุคขั้นท่านไหนก็มี หรือไม่ก็ผู้ที่ติดอารมณ์อ่าสมถะนะครับ ก็ให้ยึดสภาวะที่มันมีความสุขมีความแปลกแล้วมันมีแสงมีสี มีพวกวิปัสสนุปกิเลสนะครับ ให้ยกตัวลมนั้นนะครับ เป็นธรรมมุทัจจนัยก็ได้เหมือนกัน มีอยู่หลักๆมีอยู่สี่แนวนะครับ ซึ่งพระอานนท์ท่านได้รวบรวมไว้นะครับ แต่ก็มันอยู่ในนี้หลักการทั้งหมดนี่แหละถ้ามีเวลาก็เอาไว้มาแยกย่อยนะ ว่าถ้าแนวสมถะก่อนมันต้องเริ่มตรงนี้แล้วก็จบตรงนี้ ถ้าแนวผสมผสานมันต้องเริ่มตรงนี้ แล้วก็ไปจบตรงนี้ ถ้าเป็นแนวสติปัฏฐานล้วนให้เริ่มตรงนี้แล้วก็ไปจบตรงนี้นี่นะครับ แต่ว่าตรงกลางนี่เป็นอย่างไร ก็เอาไว้กล่าวในโอกาสต่อไปใครมีอะไรคำถามก็คงไม่ต้องถามมั้งเพราะว่าได้เวลาแล้วก็คงจะได้ประโยชน์อยู่บ้างนะ และคราวนี้ก็เป็นแนวทางปฏิบัตินะครับ ที่ปฏิบัติอยู่ปกติธรรมโมลีและหลักสูตรนี้นะครับ ตั้งแต่เดิมเนี่ยเป็นหลักสูตรเฉพาะของธรรมโมลีนะครับ ที่นำมาปรับใช้ให้มันว่องไวขึ้นนะ แต่ปัจจุบันนี้นะครับได้ปรับหลักสูตรทั้งหมดนี้นะครับ มาจากประสบการณ์ของอาตมาเองนะอาตมาเองใช้หลักสูตรแบบนี้นะครับ
ปฏิบัติ6 เดือนที่สำนักอุยตะอูกรรมฐานที่ประเทศพม่าแต่ตอนที่ปฏิบัตินะครับ พระอาจารย์ท่านก็บอกว่าพระไทยนี่ก้าวหน้าช้านะถ้าเป็นชาวพม่านี่จะใช้เวลาแค่4 เดือนนะครับ แต่อาตมาใช้เวลา6 เดือน ก็เลยมาพิจารณาดูนะว่าอาตมานี่ไปพลาดตรงไหนนะครับ ก็คือไปติดความว่างนะติดแสงติดความว่างติดคุยครับชอบที่คุยว่างั้นนะไปคุย ก็เลยนำมาปรับใหม่นะครับ ปัจจุบันนี้ก็สามารถที่จะเกิดผลเหมือนที่อาตมาปฏิบัติ6 เดือนนะใช้เวลาแค่3-4 เดือนก็ได้แล้วนะครับ แล้วก็มีการสอนเมตตาเจโตมุตต่อนะ ซึ่งเรื่องนี้ก็มีบันทึกเป็นหลักฐานหลักปฏิบัติอยู่ในหนังสือคู่มือปฏิบัตินะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ เป็นเอกสารคู่มือปฏิบัติอยู่นะครับของสำนักธรรมโมลีก็มีไฟล์นะครับอาจแจกให้อยู่โยมก็เข้าไปที่เพจนะพระภาวนาพิสารเมธีนะครับ หรือศูนย์ปฏิบัติธรรมธรรมโมลีก็มีคู่มือปฏิบัติ ทั้งแนวสติปัฏฐานที่พูดไป และแนวที่จะเดินฌานขั้นสูง แนวสติปัฏฐานนี้นะครับ มันมีข้อจำกัดอยู่นะ ก็คือเป็นไปเพื่อสัมมาทิฏฐิเบื้องต้น เพื่อบรรลุโสดาบันเบื้องต้นได้อย่างรวดเร็ว แต่ถ้าจะเป็นไปเพื่อการละอารมณ์กามราคะปฏิฆะถึงขั้นอนาคามีนี่ต้องใช้สมาธิถึงขั้นฌานนะครับ ซึ่งพองยุบนี่จะทำได้ยากนะครับ แนวทางก็เลยต้องใช้ฝึกอัปปมัญญา4นะครับผสมจนได้ฌานก่อน แล้วก็พิจารณาธรรมใช้เทคนิคอันเดียวกันในการพิจารณาจิตนะครับ แต่ต้องใช้กำลังสมาธิจากอัปปมัญญา4ก่อน ซึ่งก็เป็นกระบวนการของการเจริญเมตตาเจโตวิมุตติที่เคยพูดไปนะครับ แต่นั่นเป็นหลักสูตรขั้นสูงนะแต่ขั้นพื้นฐานเนี่ยก็คือแนวทางที่อาเทตมาพูดไปเมื่อกี้นี้นะครับ ก็ขอจบไว้เท่านี้ สาธุค่ะ ใครมีอะไรจะพูดกล่าว เดี๋ยวโยมจะถามว่าห้องไลน์มีใครอยากจะถามพระอาจารย์ไหมคะ เปิดเชื่อมให้แล้วค่ะ เชิญ แต่ เลย ถามเฉพาะหลักการเบื้องต้นที่พูดไปเท่านั้นนะครับ หลักการอื่นเอาไว้คราวหน้า ได้ค่ะ ก็ให้เวลานะคะ มีใครถ้าไม่มีก็จะได้กลับลาพระอาจารย์นะคะ ทีนี้ข้อมูลเหล่านี้นะอยู่ในหนังสือคู่มือปฏิบัติของสำนักธรรมโมลี มีข้อมูลหลักฐานอ้างอิงจากคัมภีร์พระไตรปิฎกอัตถกถาดีกาพร้อมเลยนะว่าพูดไปเองพูดไปเรื่อยนะแต่ที่จริงแล้วมันมีข้อมูลหลักฐานจากคัมภีร์นะครับเป็นแนววิชาการอยู่ก็ขอจะไว้เท่านี้นะถ้าไม่มีคำถาม ได้ ข จ้ะ ออนุโมทนาครับกับญาติโยมทุกท่านที่สนใจฟัง จะได้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจประพฤติปฏิบัติธรรมให้ถูกทิศถูกทางถูกธรรมนะครับ จะได้ไม่เสียเวลากับการปฏิบัติธรรมจนสามารถบรรลุมรรคบรรลุผลปิดประตูอบายเบื้องต้นภายในชาตินี้ภพนี้ด้วยกันทุกรูปทุกคนทุกท่านเทิน สาธุค่ะ ขอทุกท่านน้อมกราบพระอาจารย์นะคะ กราบโทมินาโถกราบอโมมินาโถกราบสังโฆมินาโถก็เชิญทุกท่านในไลน์เปิดไมค์ได้นะคะกราบพระอาจารย์ได้เลยค่ะ สาธุ สาธุ นมัสการ สาธุ สาธุค่ะกราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ สาธุ กราบขอบพระคุณ เจริญพรโยม สาธุค่ะ ถ้ามีโอกาสก็แวะมานะธรรมโมลีต้อนรับทุกคน มาอยู่นานๆ ไม่จำกัดเวลา